ขอต้อนรับแม่ครูพ่อครูญาติธรรมทุกคนเนอะห้างก็แขวโดเอวก็กลมแม่ครูนำมนต์งามเหมือนกันคู่เนอะขอต้อนรับแม่ครูเจียงฟอนเมืองล้านนาเจียงใหม่เอาเจียงฟอนสลีสีปัตตันเนอะนานเทียสีวันถึงบันยังไปกินติ๊กนะโอ้บันยังกินเด้อเอาโอ้ไม่มาเมื่อไหร่นะเต้าส่วนเต้าซอเต้าอย่างไม่ไหนนั้นเอาเต้าส่วนเต้าสู้เนี่ยเหรอก็อุ้ยก็มักเงาปะเอากันที่บนมักอันนี้บนมักแม่นันคนงามโอป้าวัสดีค่ะเบิ้นฮักปอกหูอ้วนแล้วก็ฮักนันเจ็ดสีซื้อเข้ามาหือถุงแม่ครูอมรที่ส้มแหนม3 ห่ออย่าไปคั่วไม่แต่งมันให้เจ้าเสียใจอันแม่บัวได้กินที่ส้มหนูเนาะที่ส้มแมวมีเงินจัดไว้ไปเถอะโอ้ปหลวงปเลี้ยงเจริญไปไหนอ๋อขอบคุณค่ะ
อนรับแม่กุยากรสนอคนสวยได้เอาเข้าเอาน้ำให้คุณแม่กินไปทีเรียบร้อยแล้วก็ได้มาร่วมทำบุญตลอดคุณแม่ยาก็เป็นกัลยาณธรรมที่ดีขอบคุณค่ะ
กำหนดการเย็นนี้เวลา6 โมงครึ่งบรรดาพ่อครูแม่ครูที่จะฟ้อนถวายนะครับเนอะเกียมเนอะโอ้นี่จันฟองกะจันฟองดาลีมาประเดี๋ยวเธอจะบอกโอ้ปัจจัยมันเหมือนกันหน้าคนอย่างแม่ทำไมเที่ยวอย่างนี้เราก็ไม่ใช่7 โมง 1 ทุ่มแล้วเราจะฟ้อนถวายแม่บุญดวนก็จะฟ้อนดาบโดยคณะเจ้าสิงดุสิงดานก็จะบรรเลงเป็นช่วงๆนะครับตอนไหว้พระสมาทานศีลก็หยุดเอาแม่ครูสิรินาถแต่งตัวเจ้างามขึ้นไปกราบไหว้ก่อนแล้วก็วันนี้เจ้าภาพคือมูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นเจ้าภาพโดยการนำของพระเดชข้าแม่ครูพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระมหาธงชัยทุวรรณศิริปรริยนธรรม7 ประโยคเจ้าคณะภาค7เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารประธานฟื้นฟูวัด7 ลินมีเถระบัญชามอบให้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลท่านอาจารย์พระมหานิกรผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดโลกโมลีวันนี้นิมนต์ท่านพระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดผ้าขาวตำบลพระสิงห์เขต3กำแพงเมืองชั้นในหรือกำแพงเวียงชั้นในจะมาเทศได้มาสวดดังนั้นก็ขอประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแก่คณะญาติธรรมทั้งเชียงใหม่ลำพูนลำปางและอื่นๆได้เดินทางมาร่วมนะครับได้เดินทางมาร่วมไวสาท่านพระคุณเจ้าผู้รักษาการเจ้าวาดวัดปิยรามปะแงะตำบลดอนแก้วซึ่งท่านอาจารย์ผู้รักษาการก็เป็นสหธรรมิกกับท่านพระพนัสสุรศักดิ์โสภณจิตโตคุณแม่ก็มาแล้วคุณแม่อันยังก็สิงหเดชเนี่ยพรที่พาสิงหเดชอายุ82ให้คุณแม่อาราธนาธรรม2 คืนนะวันนี้บอกคุณอาราธนาธรรมเมืองคุณแม่เอาอะไรมานั่งด้วยกันนะเนี่ย82พ่อแม่จะรอกะดังหลังห้าพ่อเหมือน15ดังหน้า82ว่ะเนี่ยแม่อันยัง
โอ้โหคุณแม่สายเพชรมหานินรัตนมหาบาสิกาตลอดการพร้อมกับเพื่อนๆนะเชิญแม่ครูคุณแม่สายเพชรมหานินขึ้นไปก่อนครับขอบคุณนะครับเนอะวันนี้คุณแม่เกียงคำก็มาเว้นวันเพราะเคยมาปฏิบัติรับใช้ดูแลทำกับข้าวกับปลาถวายท่านอาจารย์มหาวิษณุทุกครั้งแม่เกียงคำก็มาร่วมอนุโมทนาก็ขอขอบคุณแม่เกียงคำด้วยนะครับคุณแม่ทั้งหลายรถพอจะมาจอดในวัดได้ก็เชิญนะพ่อครูนงพ่อครูดงเรียบร้อยก็แห่เนี่ยเพิ่นจ้างมาถึง450,000ก่อนนะถ้ามาแห่ก็บิ๊กไปบิ๊กไปโดยอาจารย์นาวีฮะ440,000เอาขอบคุณเนอะขันตั้งดามาโมรยะขันตั้งเรียบร้อยเนาะเราเอาอินดูแม่ครูกันนกวันแต่ว่าเก้าผมมาได้รับคืนหูมุบมอนสามเหลี่ยมแต่งตัวเดมอบายจองสิ้นพอเปื้อนไม่เกิ่งแม่ครูไปนั่งสนามแกงวะสิ้นผ้าใหม่แล้วมันรู้แค่ค่าคุณแม่สามพี่น้องอิ่มแล้วเนาะโธ่ขอร้องอันนี้เทวดาทั้งนั้นเอามาให้ไปชุดแม่เอาไปก่อนเอาเมือด้วย เสียงบนม่วนไม่จะตายเขาว่าเสียงเป็นแหบให้ไม่เอามันต้องเอาอะไรมาแจกอย่าอมเหรอเอาอย่าอมได้กะอย่าอมนี่มันดีถวายเชิญเทวดาเจ้าลงห่วงเนึงคณะลูกจะป้อนสิ่งดุสิ่งดานแงเชิญเทวบุตรเทวดาเจ้าลงห่วงเนอะ
เช็คเต็ด1 2เช็ค1 2ทดสอบ1 2 3 4 1 2เช็ค1 2เท็ด1 2โอ้เสียงไม่หมอเช็ค1 2ทดสอบ1 2เสียงรีดีกว่าเนาะ เท็ด1 1 2เท็ด1 2เล่งขึ้นน้อยจับเช็ค1 2ทดสอบ1 2ทดสอบ1 2นะลองมาตัวนี้เสียงไม่หมด ทดสอบ1 2หิวหูกัน เช็ค1 2ทดสอบ1 2เ
ช่วงนี้ก็ขอถวายการต้อนรับท่านพระประหลัดสุรศักดิ์โสภณจิตโตหรือท่านพระประหลัดสันติรักษาการเจ้าวาดวัดเจดินวัดโลกโมลีนะครับเนอะพ่อแม่ศรัทธาพ่อครูแม่ครูที่จังฟ้อนกินข้าวเรียบร้อยมีเจตนาศรัทธาจะบูชาผ้าไตรบังสกุลก็ขอเรียนเชิญนะครับเนอะ
คุณยายวิทันปัญญาโสสถาวัดป่าดันตำบลป่าดันอำเภอเมืองเชียงใหม่ร่วมกันเทศโดยก็ขอขอบคุณคุณแม่ตัวยนะครับเนื่องวันนี้คุณพ่อยงยุทธแม่อัมพรชัยชนะบ้านลำจางแม่อ่องหูประตูป่าเมืองลำพูนจะร่วมทำบุญกันเทศโดยก็ขอขอบคุณถ้าจอมยุทธนางแขวนกับอาจารย์วิชัยกันทาสีมัคคณายกวันฝนซอยได้คือเกียรติมาร่วมถึงวันเพื่อนก็เป็นเจ้าหน้าที่ทรงเตียนช่วงนี้แม่ครูดวนคำแม่ครูบุญดวนดอกกันเนาะแต่งตัวนะเนอะฝนบตกก็เดี๋ยวมันจะฟ้อนเทวดาเอาไปดาวไปจี้ก้นพญาอินแล้วเดี๋ยวฝนจะทะทางอาจารย์วิชัยกันทาสีว่ารถตะมันล้นก็ไปจอดควงแก้วอารามวัดฝนซอยเนอะไปจอดวัดมื่นตูมตะวันออกไปจอดวัดจังตองแต้มทางเหนือความบ้านเฮานี่เปิดว่าเจ็ดลินห้างน้อยฝนซอยห้างงามมื่นตูมคิบบุ่มหลามมื่นสารคิบแม่มานคอนงามแต่ออดแต่อ่อนสาวเขินบรรนันดาประตูเชียงใหม่ประตูหัวก้อมชุมชนเมืองเชียงใหม่เฮาแต่โบราณนะครับเนอะดังนั้นเดี๋ยวนี้ก็5 โมงปลายใกล้จะ6 โมงประมาณ6 โมงครึ่งคือพ่อครูแม่ครูช่วงนี้พ่อครูอุดมพ่อครูเก้าการฟ้อนวันนี้ฟ้อนเมื่อเฮาฟ้อนเมืองเชียงใหม่เมื่อวันที่19 เมษาพุทธาเทพบุตรเทวดาเฮาฟ้อนเหมือนเพราะเฮาเป็นลูกหลานของเสด็จพระราชายาเจ้าดารารัศมีพระขัตติยนารีศรีนครเพียงเชียงใหม่ในล้นเกล้ารัชกาลที่5เพราะเสด็จพระราชายาเป็นพระราชธิดาพระองค์น้อยของพระเจ้าอินทวิทยานนท์พระเจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่องค์ทวนเจ็ดแม่เจ้าทิพไกรสอนมหาเทวีนะครับดังนั้นการฟ้อนการรำเขาก็เฮียนตามฉบับคุ้มหลวงนครเชียงใหม่ซึ่งเป็นศิลปะงดงามก็เป็นส่วนหนึ่งที่พระเจ้าผลักดันให้เมืองเชียงใหม่เป็นเมืองมรดกโลกนะครับเนอะแล้วก็ยกยอปฐมีครูบาเจ้าศรีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้วยนะครับเขาจะฟ้อนกันเนิ่นหน้าประลำผามเต้นเมื่อฟ้อนแล้วก็คือแม่ครูบุญด่วนฟ้อนปุญญาเทพบุตรเทวดาด้วยการคือแม่ครูฟ้อนก่อนแม่ครูฟ้อนเสร็จแล้วก็จังฟ้อนเมืองเขาก็ฟ้อนกันแล้วเขาถึงจะเริ่มพิธีเต้นทำเมื่อเวลา20:30นะครับเนอะส่วนวันพรุ่งนี้พระพิธีประมาณ15 รูปและจะมีเครือข่ายวัดพระบรมราชเจ้าดอยสุเทพประมาณ10 กว่าวัดก็จะมาร่วมพระเจ้าพระสงฆ์วันพุธก็ประมาณ100 กว่ารูปนะครับเนอะดังนั้นกำหนดการวันพรุ่งนี้เช้าตอนเช้าก็ถวายพระทหารเช้ามามีเปล่าห้ามมาย้อนยุคเราโปงขาดสั้นมามีฟ้อนเมืองฟ้อนเล็บเฮานี่ได้กะ
แต่บุญดวนก็บัดพรบ่ได้มีห้ามกันท่านมหาพุทธที่เปิงใจเปิงใจสู้กันนะแล้วก็ตอนเช้า7 โมงก็จะถวายพระทานเช้าข้าวต้มแก่พระภิกษุสามเณรขั้นเวลา9 โมงป่ายพระสังฆเถระศรัทธาสาธุชนพร้อมเป็นที่เรียบร้อยเวลา10 โมงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีครูบาเจ้าพระมหาธงชัยสุวรรณศิริประเรียนธรรม7 ประโยคเจ้าคณะภาค7เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนท่านเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชบรวิหารประธานฟื้นฟูวัดเจดีย์ได้เมตตาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยพอควรก็จะนำไหว้พระสมาทานเบญจศีลจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่ขันสาครน้ำมนต์แล้วก็จะได้อาราธนาพระปริตบทธรรมนิยามมันสู่ถวายพรพระเสียได้จะได้โอกาสเวนทานกล่าวคำถวายพระทหารเพลพร้อมกันเข้าประเคนตยทานสังเขตก่อนจะรับพรพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ก็จะได้กล่าวสรุปการทำบุญสตมวานครบ7 วันนุมพระสงฆ์อนุโมทนาฮือปอนแผ่เมตตานะครับดังนั้นวันพรุ่งนี้วันนี้เป็นวันวันห้างหลวงยองบอกวันห้างโลงเจ้าเชียงใหม่ว่าวันดาเจ้าเชียงใหม่เขาบอกวันดาแล้วก็คนไทยว่าวันศุกร์ดิดังนั้นก็ขอบคุณปัดกองกองวงทุกคณะและศรัทธาสาธุชนเราเจ้าค่ะแต่งตัวเรียบร้อยเนอะบูจังฟ้อนนางลำเกียมตัวแป้งตาหรือยังกิ้วเขียนหรือยังปากเสโดจะได้อย่างหัวเกียมพร้อมนะครับเนอะเสียทีเป็นคนสุขเต็มที่ตามรอยความดีพระพุทธเจ้าไม่ลืมบุญคุณพ่อแม่การุณเลี้ยงเราผ้าเหลืองห่มกายคลายเศร้าพ่อเราแม่เราศรัทธาสุขใจจริงๆเป็นชายแต่หัวใจสิงพูดจริงทำจริงทุกคราทุกคืนทุกวันผ้าเหลืองพันผูกกายาโอ้น้อวาสนาพระธรรมนำพาชีวิตสู้จดบันทึกฟ้า100 ล้านชะตาหรือจะสู้วาสนาคนชั่ว7 ทีอาจทำดี
ยายน้อยขี่รถอย่างวัยรุ่นโล วันนี้ขัดสนพรุ่งนี้อาจรู้ว่า แม่ครูกนกวันเที่ยวไปเที่ยวมาพอพวกนั้นรถเขาขี่โวยนะนี่มันตั้งก้นนะ ไม่แน่ไม่นอนชีวิตแรมร้อนหรือโรดรุ่งพระอาทิตย์ย่ำรุ่งยังพุ่งตกขอบฟ้าเกิดขึ้นตั้งอยู่บรมครูท่านราสละโลกาละการตัณหาราวีเอกธรรมะพระเตมีบายใช้บำเพ็ญออกบวชหลีกเว้นกามกินเกียรติศักดิ์ศรีเชือกผูกคอป้อผูกศอกตัดออกเสียทีเนคขมมะบารมีหลีกลีหนี้จากองค์เวียงเดินตามรอยบาทพระศาสดาสุดหัวใจรักษาพรหมจรรย์ไว้ทำดีต่อไปยังไม่แปรเปลี่ยนเดินทางสายกลางส่องสว่างดังแสงเทียนสู่ทางโล่งเตียนภาพเพียนเพื่อความหลุดพ้นเนคขมมะพระเตมีบายใช้บำเพ็ญออกบวชหลีกเว้นกามกินเกียรติศักดิ์ศรีเชือกผูกคอป้อผูกศอกตัดออกเสียทีเนคขมมะบารมีหลีกลีหนี้จากองค์เวียงเดินตามรอยบาทพระศาสดาสุดหัวใจรักษาพรหมจรรย์ไว้ทำดีต่อไปยังไม่แปรเปลี่ยนเดินทางสายกลางส่องสว่างดังแสงเทียนสู่ทางโล่งเตียนภาคเพียรเพื่อความหลุดพ้นมีใครไปส่งนะมัน โอ้ครับว่าเจ็ดสิบห้าคือมันเจ็ดสิบสาม มาดีอากาศอยู่ห้านนะ โอ้ยอันอย่างก็ต้องเจิญกาอันอย่างหมูห้านนะ S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสปิงโกไมอิลินซื้อเลย บหลวงดีเจเอาแอดได้ดีได้ไปซุกกระมองเขาจะฟ้อนเตรียมซ้อมมาได้ซ้อมก่อนวันนี้บหลวงไปปิดเพลงก่อนเอาแฟนได้ไอซีดีได้นำไปซุกให้ก่อนเขาจะฟ้อนแม่ครูทั้งหลายลูกนู้จะซ้อมใหญ่ก่อนบหลวงไปปิดเพลงบนซุกดีๆก่อน ผู้หนึ่งนั้นเป็นรองเท้าเธอพี่จำได้ดี พ่อครูอุดมเมืองสานหลวงมาแล้วเนอะบรรดาแม่ครูทั้งหลายเกี่ยมตัวเนอะหน้าบรรลำผามเต้นสีเข้าแถวเลยเนอะจะซ้อมฟ้อนมาพ่อครูมาเป็นปัญญากรรมซ้อมไปก่อนถ้าถึงเวลาเบิด1 ทุ่มหรือจะฟ้อนแต่ที่ซ้อมไปก่อนแซมเปิลลูกเนอะบรรดาพ่อครูแม่ครูที่จะฟ้อน
ผู้ที่ชมก็นั่งเก้าอี้ชมเจอเนอะลูกมาแม่ครูมาเข้าแถวเลยเปิ้นเอาแฟดได้สุกละที่จะออกละเพลงเชิญเนอะแม่ครูทั้งหลายจากวัดต่างๆมารวมหนึ่งเดียวเป็นจังฟ้อนวัดเจดลินเราจะฟ้อนถวายเป็นอาจาริยบูชาแก่ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมของพวกเราต่อไปนะคะเว้ยเนอะเปิดเพลงแล้วนะตั้งขบวนดีๆเอาพ่อครูเป็นเก้าพ่อครูอุดมเมืองศาสตร์หลวงตำบลหนองหอยเทศบาลตำบลหนองหอยฝั่งปิงฝั่งตะวันออกพ่อครูเป็นปูชนียบุคคลได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่เจนแม่อุ้ยแม่มอนเมื่อตะก่อน2,477 91-92 ปีผ่านมาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้าในรัชกาลที่7แห่งกรุงรัตนโกสินทร์กรุงเทพพร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนาถได้เสด็จแผ่พระราชทานเรียบมณฑลพายัพ8 จังหวัดภาคเหนือเฮาคนงามลำพูนใจบุญเชียงใหม่ใจใหญ่ลำปางเจ้าจ้างเมืองแป้ใจบันเน่คนเชียงไฮ้ชอบสบายแม่ห้องสอนงามงอนเมืองน่านมันเวียกมันการพะเยาขี้เมาในสดามาวัดเจดลินเนอเมามากินมาดานเมื่อพร้อมก็เปิดเพลงเนอะพวกเราปรบมือให้พ่อครูแม่ครูดังๆนะครับสวดพร้อมแล้วพ่อครูดมพ่อครูเก้าได้เจริญรอยตามคุณปู่คุณย่าคุณยายพ่อครูเป็นเก่งในการฟ้อนวันนั้นก่อนนำอย่างฟ้อน20,000 กว่าคน
พ่อครูแม่ครูต่อไปจะฟ้อนเมืองมันก็พ่อครูเนาะต่อไปจะฟ้อนเมืองแต่หากว่าจะฟ้อนเล็บเป็นฟ้อนเมืองธรรมดาเนี่ยเกี่ยวเนื้อฟ้อนเสียได้ไม่ด่วนจะซ้อมฟ้อนดาบรำกำเข้าดึงนงดึงโรงของเจ้าพ่อสิงห์นุนี่จะเป็นฟ้อนเมืองเมื่อสมัยเสด็จพระราชายาถวายการต้อนรับถนนเกล้าในรัชกาลที่7ณคุ้มหลวงโรงเรียนยุพราชวิทยาพอดังวะเนออันมีพระครูอุดมอายุ74ณบ้านเมืองศาสตร์หลวงนอเนื้อเจือคนเพียงใหม่เอาแต่เดิมสอบโดยพระครูพระครูปนอกท่าทางดีลาบกเขาและบนว่าฟ้อนเมืองเอาเนอ
Thank you.
บินบัวบานก็จะลงแล้วเนอะแม่ครูด่วนเตรียมตัวฟ้อนดาบปุญญาเทวบุตรเทวดาปนังแห่เจ้าสิลุงสินงแห่เพชรแม่ด่วนเนอะการพ่อครูบินบัวบานนั่นเนอะเดี๋ยวเตรียมปรบมือขอบคุณพ่อครูอุดมแม่ครูทั้งหลายทั้งมวลอันเป็นผู้ชนียบุคคลเนี่ยการฟ้อนเรื่องเอานี้มีมาสมัยเสด็จพระราชยาเจ้าพระราชนีนางคุ้มเพียงใหม่คุ้มหลวงคือโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยปัจจุบันนี้นะครับลงเนิบปรบมือดังๆพอหลวงออกเลยต่อไปแม่บุญด่วนฟ้อนทดลองก่อนเดี๋ยวฟ้อนแหมกำปัดกองวงแห่เพลงมองจริงมองเนื้อเพลงแห่แม่บุญด่วนต่อไปขอเรียนเชิญแม่ครูบุญด่วนทุนคำอายุ78เนอะปัญญาฟ้อนปุญญาปัญญาอินปัญญาบมปัญญาโยมมหาราชคุณหนักน้ำปรมัยไอส่วนเต้าดังสีแม่ธรณีเสื้อวัดเสื้อวาเอาดาบไปจีก้นปัญญาอินแล้วก็เพลงปองพุงพิงมาเก่าเนอะเชิญแม่ครูฟ้อนนะครับเนอะถวายบูชาท่านอาจารย์พระมหาวิษณุเนอะเจิญแม่ครูด่วนบุญด่วนเนอะฟ้อนเธอเดียวนะครับเพื่อนบอกฟ้อนแล้วฟ้อนเธอเดียวพอละอิดแม่ครูฟ้อนบูชาก่อนขจายไม่ด่วนขจายฟ้อนก็แห่ก็ก้อยแห่จ้าพอจะฟ้อนครั้งเดียวพอละเบื่อบอกฟ้อนเชิญแม่ครูไปเลยค่ะพวกเราปรบมือให้แม่ครูบุญด่วนนะคะตีมือสวดจังฟ้อนทั้งหลายนี่หันก่อนแม่ด่วนจะฟ้อนนะขยายจังฟ้อนทั้งหลายออกนู้เชิญแม่ครูบุญด่วนทุนคำอายุ78 ปีฟ้อนนะคะนี่ก็โค่นกับพ่อนะนั่นละที่หัวเขานั่งมือนะที่หัวเขาอะไรล่ะ
ช่วงนี้เป็นการฟ้อนบูชาครูถ้าไม่ดวนซ้ำไว้ไว้นี่ก็ปัดกองกองวงก็ซ้ำไว้ไว้เนอะขอต้อนรับพี่น้องเมืองลำพูนหนองหมูเจตวันเนอะพี่สาวแม่บัวจำมาละเฮงไว้ไว้เนอะแม่ครูดวนจะฟ้อนไว้ละซ้ำไว้ไว้กองซ้ำไว้ไว้จะแต่งก้นเทวดาแล้วเนอะเอาแล้วเนอะสวัสดีค่ะตั้งเลยตั้งก้นเทวดาได้ฝนจะตกละนะเอาขนมมาคือพาเนนเจ้าดีค่ะดีขอบคุณค่ะปรบมือแม่ครูบนด่วนดังๆนะคะนี่แม่ครูบนด่วนของพวกเรา78 ปีแล้วนะครับนาน74มอบเพื่อ500 บาทพอครูวันมอบเพื่อได้100,000 บาทสาธุพี่น้องฟังเนอะบีนานล่าวัดพระธาตุดอยแก้วอำเภอโอมก่อยพร้อมกับพี่น้องโอมก่อยเพิ่นปลูกสปะสปันเนอะเพิ่นเอามาหอมมาแจกคือพี่น้องคนถุงติ้วเมื่อบ้านเนอะติ้วเมื่อบ้านคนถุงแม่ครูยังจะฟ้อนแถมออกมาให้แม่ครูยังจะฟ้อนแถมอันนี้แม่ครูแอลแม่ครูแอลนี่นอนเนื้อพ่อเป็นคนเสมิงแม่เป็นคนสัมปทองอันนี้เปิ้นฟ้อนดาบแบบบะเก่าเนอะอันนี้แม่ครูแอลก็จะฟ้อนแถมแม่ครูทั้งหลายที่ฟ้อนจ้างฟ้อนเนอะฟ้อนปุจจาอาจารย์พี่น้องจะบิ๊กเอาบะเขือส้มบะแดงพริกเกลือเหือดังได้เมื่อบ้านคนถุงเนอะเพิ่นเอามาแจกพี่น้องศรัทธานะครับแม่แอลออกมาทางนอกเพื่อเขามาหันเลยแอลเขาไม่แอลออกมานอกไปอันกะแล้วต่อไปแม่ครูกับนกวันตอนเนอะแม่ครูยาคือแถม200 บาทสาธุมันมีการแจกบะเขือส้มบะเขือเทศเนอะจันดงเอาไปเอาหลายเอาไปแบ่งเขาเนอะกับฝากขอบพระคุณพี่ดาล่านะครับพันธเสียวงโสธิไกลพร้อมกับทีมงานเนอะที่เอาผลหมากรากไม้มาเนอะครับฟังเอาด้วยเป็นผลหมากรากไม้ที่นั้นบนนิมนต์ทุกเจ้าไปปั่นบอลก่อนนิมนต์ทุกเจ้าไปปั่นบอลก่อนเอาเนี่ยเธอก็เอาไปเป็นปั่นกันแล้วห้ามหาประสิทธิ์ไปปั่นอะไรครับหมอห้ามหาฟังเอาไปตัวนู้บรรจัดตาลเนี่ยก่อนอย่างหงทานเนี่ยก็ทานแล้วก็นิมนต์ท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ธรรมาภินันโดปเรียนธรรม8 ประโยควัดยังเขาปัดสังตะปูนไปปั่นบอลพี่น้องอมก่อยก่อนที่บรรจัดตาลเบิกเขือส้มนิมนต์ท่านมหาก็นู้
แม่นสถาปนมมือเนอท่านมาโอ้แม่กิ่งอย่างมักบอกฟักแก้ว สถาปนมมือเนอท่านมหาบันบอนคือแก่เจ้าภาพพี่น้องอำเภอโอมก่อยนะครับเนออันนี้คือผลพิษของพี่น้องอำเภอโอมก่อยเขานะครับอ้าวสาธุสาธุสาธุอ้าวศรัทธาไปเอาบะฟักแก้วฟักมนบะเขือส้มทุกอย่างเนอะพออำเภออมก่อยดินดำน้ำชุ่มเจ้าโดงได้อย่างหนัก ใครเห็นถุงย่ามสีม่วงของมะฮูกรรมลืมตำไว้ไหนมะฮู โอ้ไปเอาถุงยามสีม่วงไปเอามาคืนเนอะเธอไปไว้ที่ไหนนี่ยังมาพอนะสบายไว้กันเถอะไปเอาฟ้ายายสียามสีม่วงเนอะพอไปแจ้งเอาไปเอาไปคืนกันเนี่ยเอาไปคนละปัน2 อันเนอะจะไปเอาไปหมดแบ่งกันคนน้อยตะกี้พ่อแม่ศรัทธาฝากซองกันเทศกันทำพระครูอ้วนก็ถวายท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเป็นที่เรียบร้อยนั้นเนอะได้บุญได้กุศลเหมือนกันนะคะใบสาพระอาจารย์ปอนพระสอนกรรมฐานวัดป่าแป้งมหาสติปัฏฐาน4ศิษย์ของหลวงปู่ทองนะครับเนอะแต่เขามาทุกวันนิมนต์ขึ้นบนวิหารห้ามเอารถยนต์รถเครื่องเข้ามาในวัดนะเนอะเกิงประตูไว้เงี้ยไหว้สาพระเจ้าพระสงฆ์ลุงสอนนิมนต์มาขึ้นบนวิหารเลยในนามวัดเจ็ดดินขอบคุณพี่น้องอำเภออมก๋อยม่อนจองเมืองตื่นเป็นพื้นบ้านพื้นเมืองเอาเนี้ยเอามาแจกพี่แจกน้องแจกคือคนเมืองเอาได้กินเพราะดินดำน้ำชุ่มพี่น้องอมก่อยเมืองตื่นปูน้ำมันนักนะครับเนอะก็แบ่งพี่น้องคนเมืองเอาเป็นพี่เป็นน้องกันว่าคนเมืองพี่น้องปากญอเรียงเขาล้วนแต่เป็นคนบ้านเฮาเมืองเฮาเขาฮักกันคนเชียงใหม่เขานี่เปิ่นฮักกันแบ่งกันเจอเนอะพ่อแม่ศรัทธาได้ขึ้นสู่วิหารก็เดี๋ยว7 โมงเอาเจ้าฟ้อนแห่งกรรมถวายเป็นอาจาริยะบุญญาเนอะสวัสดีค่ะคุณสวัสดีคุณแม่เนอะสวัสดีประเดี๋ยวนี้6:17 1 ทุ่มเอาเจ้าฟ้อนเป็นอาจาริยะบุญญาแถมรอบ1นะครับ
พ่อครูแม่ครูได้ดื่มกินน้ำเย็นๆก่อนนะครับ กับถวายการต้อนรับท่านเจ้าคุณนะครับพระสิทธิวชิรานุกูลรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ผู้ช่วยเจ้าวาดนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารกับในนามประธานและก็ตัวแทนของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระธรรมเสนาบดีเจ้าคณะภาค7นะครับเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยสุเทพพร้อมกับท่านอาจารย์พระครูบดีกาวีระนะครับจากพัทลุงเนาะจากพังงานะครับที่เขาจะไปกันวันที่28 29 30นี้นะครับวันนี้ท่านได้มาทำความเคารพนะครับสรีระสังขารของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมตัวนะครับและจะมาแห่งครั้งหนึ่งก็พูดนะครับวันที่22 กุมภาวันที่เราได้ประชุมเพลิงสรีระสังขารนะครับของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับกับกราบถวายการต้อนรับท่านพระคุณเจ้าพระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการพระภิกษุสงฆ์องค์เนรด้วยความเคารพนบนอบทุกๆรูปครับเข้าสู่อารามกวงแก้วนะครับของวัดเจ็ดลินนะครับตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับพร้อมกับต้อนรับบรรดาพ่อพี่น้องคณะสัตยาสาธุชนศิษยานุศิษย์ที่มาทั่วทุกสารทิศขอบคุณจ้างฟ้อนทั้ง2-3 คณะนะครับที่ได้มาฟ้อนเป็นอาจาริยบูชาในวันนี้นะครับขอบคุณอันนี้เนี่ยครับนิมนต์ท่านเจ้าคุณตรงนี้หน่อยครับท่านนิมนต์ท่านเจ้าคุณสิทธิวชิรานุกูลนะครับกลับมารับปัจจัยนะครับจากท่านพระครูบดีกาวีระนะครับพังงานะครับครับสำหรับกันคืนนี้อย่างที่พ่อครูอ้วนพ่อครูนิพนธ์ยุคุณธรนะครับปรมาจารย์ของล้านดาไทยได้นำเรียนไว้นะครับว่าคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายมูลนิธิพระธาตุเจ้าดอยสุเทพนะครับโดยเมตตาปรมีธรรมพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดีนะครับมอบหมายให้ท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเป็นผู้ดูแลความเรียบร้อยมาเป็นประธานเจ้าภาพในค่ำคืนนี้นะครับเอาได้นิมนต์พระสงฆ์นะครับมาเป็นองค์ธรรมกถึกก็คือท่านพระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับปริญญาธรรม4 ประโยคนะครับเจ้าวาดวัดผ้าขาวมาเป็นองค์ธรรมกถึกพร้อมกับพระสงฆ์จตุรวรรค4 รูปนะครับครับนิมนต์ท่านอาจารย์วีระเลยครับตรงนี้นะครับ
ถ้าเจ้าคุณอาทิตย์พลังคูณช่วยลงทานกันนะ แม่กิ่งแก้วสมบูรณ์มาบอกพ่อครูว่า ได้รับเกียรติจากคุณแม่คุณแม่อัมพันธ์ขันธสีมาบ้านป่าแพ่งเมืองสมุทรตำบลจางม้อยเป็นตระกูลเดียวกับอาจารย์มณิตขันธสีมาที่ควรรู้จักเคารพกันคุณแม่เป็นผู้ทำบุญมาตลอดคือคุณแม่เป็นคนเรียบง่ายท่านอาจารย์ชอบที่วันบาอูนักอย่างนักนะครับเนอะแต่กินทานตลอดแบ่งโอ้ใบสาท่านพระครูบุญญากรวิโรธเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขต2วัดปันเต้าพระครูปลัดอมฤตนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าดอยสะเก็ดพระอารามหลวงเกาะเมตตามาถึงไหวสาอุบาอมฤตโดยนะครับนะครับคุณแม่สิพันธ์ท่านหอมแม่กิ่งหอมแม่นี้วันปุ๊กก็จะแบ่งมันให้3-4อย่างก่อนนะครับเนอะในตระกูลของแม่คือขันธสีมามองการศพของตุลุงวัดประแพงเพื่อก็ช่วยเต็มที่นะครับอย่างเราเมื่อคืนนี้อะน้ำอะไรว่าวันนี้ก็มาพูดประมาณว่าเถอะโรงทานคืนนี้นะครับเนอะโรงทานคืนนี้นี่ไปน้ำเหลือโรงทานวันนี้ตอนเช้าแม่ติ๊กแม่เล็กมีกะทิข้าวเหนียวแดงใบบัวบกเพนก็แม่สีพันพร้อมญาติธรรมสังกำแพงขนมจีนแกงเขียวหวานแม่กิ่งแก้วสมบูรณ์ขาต้มขาหมูผัดบะน้อยแม่บุปผาลาบหมูแกงผักบุ้งใส่ปลาโต๊ะข้าวเหนียวมะม่วงเย็นเกาะแม่พันแม่กิ่งปีถั่วน้ำปานะกระเพาะปลาแม่แอดดีนันเชื้อเมืองพานข้าวเหนียวลำไยข้าวผัด3 สีเครื่องดื่มเกาะแม่ชีจันทิมาธรพร้อมญาติธรรมน้ำชากาแฟเดี๋ยวฟังพระครูจะสั่งถึงทุ่มก่อนเช้าวันพรุ่งนี้แม่ศินรักษ์สะสมแกงบะหนุนก้นตังลาบหมูคั่วลาบควายคั่วเขานึ่งเพนแม่กิ่งแก้ว
สมบูรณ์แม่พันธุ์ขันธสีมาบ้านป่าแพงเมืองสมุทรตำบลจางม้อยเพิ่นแก่งหังเลนะครับเนอะแล้วก็ปอแก้วแม่อัญชลีบ้านหนองตองอำเภอหางดงขนมจีนหรือขนมเส้นแล้วก็องค์กรสาธารณประโยชน์รักเชียงใหม่51น้ำเปล่าน้ำชากาแฟเครื่องดื่มก็แม่ชีจันทิมาธรพร้อมญาติธรรมน้ำชากาแฟใครจะเพิ่มจะเติมแถมก็เอามาส่งที่ปอคูดีเนอะอย่าได้ประชาสัมพันธ์บอกกล่าวแก่ญาติธรรมทั้งหลายนะครับเนอะดังนั้นท่านผ่านไปผ่านมาหิวก็เจิญแวะรับทานได้นะครับเนอะใกล้เวลาที่จะฟ้อนแถมยกก็คือเวลา1 ทุ่มพอ1 ทุ่มครึ่งเราจะได้ไหว้พระสมทานเบญจศีลเดี๋ยวนี้18:28 นาทีเดี๋ยวถึงใกล้ๆเห็นจะพ่อครูจะห้องแม่ครูพ่อครูดังแถวกำก็ฟ้อนถึง2 อย่างนะคะฟ้อนถึง2 อย่างนะฟ้อนเพลงวัดเยลีนเอาไว้ก่อนแล้วก็ฟ้อนเมืองซึ่งลีลาการฟ้อนเมืองเกณฑ์ตะกอนล้นเกล้ารัชกาลที่7พร้อมกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนาถเสด็จมณฑลพายัพเจ้าผู้ของนครในสมัยนั้นเชียงใหม่ก็พระเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าละปูนก็พระเจ้าจักรคำขดรศักดิ์เจ้าลำปางก็เจ้าบุญยวาทวงศ์มานิตเจ้าเมืองน่านก็เจ้ามหาพรหมสุรธาดาแล้วก็เจ้าเจตนเมืองต่างๆลูกหลานของพระเจ้ากวีระและเป็นเจ้ามิญิงก็อันเป็นพระชายาอย่างเชียงใหม่ก็เจ้าแม่จามมารีละปูนก็เจ้าแม่ส่วนบุญลำปางก็เจ้าแม่บุษบาเชียงใหม่ก็มีชายาของเจ้าฟ้าเจียงตุงก็คือเจ้าทิพวรรณณเจียงตุงก็เจ้าลูกเจ้าหลานฟ้อนนำหน้าบายสีทูลพระขวัญณโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยเมื่อ2477ปีที่ครูบาเจ้าศรีวิชัยแบ่งหนทางขึ้นดอยสุเทพเมื่อเจ้านายฝ่ายเหนืออันเป็นเจ้าผู้ของนครฟ้อนจบเจ้าหญิงคือพระชายาเจ้าทั้งหลายก็ฟ้อนนี่เป็นแบบอย่างพ่ออุ้ยแม่อุ้ยของพ่อครูอุดมเมืองศาสตร์หลวงเปิดมาพอสมัยนั้นประกอบยศก็จำเพราะเสด็จพระราชายาเจ้าดารารัศมีพระขัตติยนารีศรีนครพิงเชียงใหม่ในล้นเก่ารัชกาลที่5เป็นคนฝึกสอนลูกหลานในคุ้มในวังจนลูกหลานจำและต่อมาจนปัจจุบันพระครูอุดมก็พาแม่ครูทั้งหลายฟ้อนเป็นอาจาริยปุจจานะครับเนอะบหลวงเกี่ยมตัวเนอะแต่สักกรรมมันจะเริ่มมานะช่วยการขยับถังแดงที่เราแช่น้ำเย็นให้แก่ญาติธรรมทั้งหลายนะครับ
บ่แม่นศรัทธามาตอนหลังพี่น้องอมก่อยเมืองตื่นบนแจกบะเขือส้มแจกทุกอย่างที่บนปลูกเอามาฮือพี่น้องวันนั้นก็มางานไปหลวงวัดหนองตองในคืนวันนี้มูลนิธิพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพเป็นเจ้าภาพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีครูบาเจ้าพระมหาธงชัยสุวรรณศิริปรเรียนธรรม7 ประโยคเจ้าคณะภาค7เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนมีเถระบัญชามอบพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลปรเรียนธรรม5 ประโยคผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารอันเป็นรองเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่วัดโลกโมลีเป็นเป็นประธานเนอะและได้นิมนต์ท่านพระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดพระขาวตำบลพระสิงห์เขต3กำแพงเวียงจันทน์ในมาเทศธรรมบรรยายใส่กาบใส่โคนกระลงทั้งหลายคุณแม่จะกินเสี่ยงวันน่ะถ้าคุณแม่ลูกดองนะเราไม่ไปเยี่ยมนะคุณแม่คุณแม่ว่าเอาแบ่งน้ำเงี้ยวขายเนาะแต่มะเขือเทศมะเขือส้มอมก่อยเมืองตื่นอร่อยนะหนูเอาไปปุกใหญ่เหรอคะหนูว่าหนูจะเอาไปย่างไฟแล้วจะทำน้ำพริกมะเขือส้มเมื่อจีมะเขือส้มเอาเปลือกออกสูนสารนูนั้นชูรสน้ำปลาใส่น้ำพริกแดงแม่ครูศิรินาถแล้วลวกผักกับไปนะหอมกุ้งฟ้าอย่างคืมนะครับเนอะพี่น้องอมก่อยก็ดีใจที่พี่น้องเมืองเชียงใหม่ลำพูนช่วยอุดหนุนทุกอย่างทำมาด้วยความรักให้กันและกันเนี่ยเป็นน้ำใจใจจริงของคนเมืองบ้านเฮาเมืองเฮาเอามาเผื่อมาเหลือกันมาแห้งแต่นะ วันนี้สถาวัดหนองหอยอำเภอแม่ออนก็ได้เดินทางมาร่วมการมักปวงหลวงหลายนะครับเนอะไปบุญดวนงกขนาด3 ถุงเขาก็นับ3 เทือกคุณแม่พันธีพาก็เอาไป2 ถุงมาฟักแก้วแกนนี่ไม่ เจ้า
นะครับเนอะเอาไปเลยร่วมด้วยช่วยกัน คนได้ขายขนมเส้นน้ำเงี้ยวเนี่ยพยายามเอาไปเบอร์เกอร์ส้มเนี่ยพอใส่แล้วแบ่งน้ำพริกเบอร์เกอร์ส้มเมื่อเนอะจีเบอร์เกอร์ส้มน้ำพริกแดงเขาสูตรเนาะมันลำเบอร์บอกน้ำพริกเบอร์เกอร์ส้มจีอันนี้เป็นอาหารคนเมืองเอาก็ขอขอบคุณพระเจ้าพระสงฆ์ในกำแพงเวียงจันทร์ในอันมีตำบลพระสิงห์เขต1ตำบลพระสิงห์เขต2ตำบลพระสิงห์เขต3ทั้งเหนือก็ตำบลสีภูมิเขต1สีภูมิเขต2สีภูมิเขต3สีภูมิเขต4และสีภูมิเขต5ตะวันออกก็เป็นตำบลจังม้อยตำบลจังการทางใต้ก็เป็นตำบลหายาตะวันตกก็เป็นตำบลสุเทพทางใต้ก็ตำบลประแดดในทางเหนือเวียงก็เป็นตำบลจังเผือกปัดดันตะวันออกเวียงก็ตำบลวัดเกตตำบลหนองหอยตำบลสันปีเสื้อตำบลฟ้าห้ามนี่ก็ปากันมาตะวันวันตื่นก็คณะสงฆ์บุญของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุหลายถึงเมื่อคืนหลายถึงเมื่อวันหลายถึงตัวเจ้าหลายถึงศรัทธานะครับเนอะคนไทยว่ามาเยอะก็เมืองเอาว่าโอ้มาหลายใบหลายบอดพี่น้องใจใหญ่ว่ามานำคาว่ามานำคากับพระอ้วนครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญกับคุณแม่อารีวงตุ้ยยังยืนยันว่านะครับจะเป็นเจ้าภาพกฐินวันที่11ตุลาคมนะครับ2568เหมือนเดิมนะครับขออนุโมทนาครับแม่อารีวงตุ้ยด้วยนะครับฟังก่อนปะหลวงปะเลี้ยงเจริญน้องปะหลวงจรูนมันเป็นคนขี้จุโอ้เขาว่าวันที่10 ตุลานันเจนสียืนยัน11วันที่แน่นอนเนาะเจนสีนออกมาแล้วแม่นครับแม่นครับแน่นอนเนาะครับผมแต่พี่ไม่ได้อยู่นะพี่ติดตอนเช้ารอพระวัดบ้านเนรมิตของครูบาคำบางแม่แดงตอนบ่ายผูกพัทสีมาวัดเวลุวันป่าไผ่เทศบาลเมืองแกน2 เวลาก็ขอมอบอำนาจผูกขาดให้แกหนาน7 สีแต่ผู้เดียวรับทราบนะครับผมสาธุแต่คนละ2เหมือนกันนะได้หรือเปล่าอันนี้ตาดำจะเจ้าคุณกับประมาไปฮื้อเลยเนาะแม่นหน้าวัดรถแผ่มาบ่อนนะครับเนอดูสอนดูด้วยซ้ายก่อนสอนขวาก่อนสอนเบ้ยนะครับเนอกฐินของศรัทธาสาธุชนศรัทธาสามัคคีเนอะทานวันที่11 ตุลาคม68นั่นเจสีดูแลวัดโลกโมลีได้เดินทางเข้ามาถึงแล้วการว่าแม่ศิลลักษ์มาก่อมาร่วมงานก่อถ้ามาขอมาเตี้ยนแม่ศิลลักษ์สะสมมาร่วมงานก็ขอมาติดต่อที่ลงทานเพื่อจะได้เช็คว่าแน่นอนนะคะแม่ศิลลักษ์ค่ะ
วัดโลกโบลีเป็นวัดกษัตริย์สร้างมาโรยล้างห่างไปได้หลายปีพระเดชพระคุณหลวงพ่อบนดอยพัฒนาให้ดูดีส่งท่านด็อกเตอร์ดวงคำมาดูก็เจริญรุ่งเรืองนะครับเนอะไวยสาท่านพระครูไพบูลย์เจติยารักษ์คือเรื่องเธอท่านพระครูท่านอาจารย์พระบรรด็อกเตอร์ดวงคำอภิวัฒโนซึ่งเป็นพี่ชายของท่านพระครูวัดเจียงยืนนะครับเนอะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วไวยสาเจ้าวาดวัดโลกโมลีนะครับรถถอยออกกันเนอะก็เดี๋ยวพระจะฟ้อนละจะทุ่มแล้วเนอะพ่อครูแม่ครูเกียมตัวเนอะเกียมตัวปหลวงพอแฟดได้พออย่างเนอะจะฟ้อนแถมยงฟ้อนปูจาแถมยกเนอะรถถอยออกเลยพ่อครูแม่ครูเข้าแถวเนอะฟ้อนตำนานวัดเจดีย์เนี่ยก่อนแล้วก็ฟ้อนเมืองนะครับแม่ครูกับนกวันขึ้นมาแลกไปบอกเราห้องเอานั้นได้เวลาแล้วนะเว้ยก็เดี๋ยวเอาละทุ่มละเว้ยทุ่มนั่นเนอะขจายยังฟ้อนเอาแถมยกตะกี้ซ้อมหรอกตะกี้เปิ้นซ้อมไงนี่จะฟ้อนปุจจาเลยเนอะรถวัดโลกโมลีถอยเนอะปหลวงเอาแฟนได้เขาโซกรรมเกียมตัวเนอะแม่ครูพ่อครูทั้งหลายปหลวงเอาลำโพงเอาไม้มาอย่างตะกี้นะเกียมตัวเนอะพอจะฟ้อนปูจาทำครั้งหนึ่งเอาได้ตกลงกันเวลา1 ทุ่มไปสาเจ้าเอาฟ้อนเนาะเอามีก็ท่านอาจารย์ดร.มาพลอยก่อนครับปาดของวงลงเพลงเนอะเพื่อจะฟ้อนอยู่ลงเพลงก่อนขอเรียนเชิญพระครูอุดมเมืองศาสตร์หลวงเอาเดี๋ยวเข้ามาไหว้ศาลเนอะทุกคืนทุกวันพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุตตะกิจจาภิรมย์พระมหาอุทัยอธิโยรองเจ้าคณะอำเภอแม่วางเจ้าวาดวัดดอยสัพพันยูอำเภอแม่วางศิษย์หลวงพ่อวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพมาทุกคืนนี่คือน้ำใจของท่านอาจารย์รองเจ้าคณะอำเภอแม่วางบ้านเรานะครับแม่ครูทั้งหลายฟ้อนนำคำนึงฟ้อนเพลงวัดเจดีย์จบพระครูก็จะนำฟ้อนเมืองแถมยงตามที่เขาได้ตกลงกันไว้เป็นอาจาริยะปุญญาแม่ครูสิรินานเบาข้าเจ้าฟ้อนมาจ้างพระครูอีกวะฟ้อนไปก็เหมือนปู่ตกกระล่างนี่นะจิกถ้าพร้อมแล้วก็พระครูนำเลยพระหลวงเปิดแฟลชได้อย่างเลยถึงฟ้อนเพลงแรกก่อนเพลงวัดเจ็ดดินดังทะลุทะลวงไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกเนอะและช่วงนี้ก็วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพหลังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มาบันทึกสดถ่ายทอดไปทั่วทั้งประเทศไทย
และทั่วโลกด้วยนะครับพร้อมนะพ่อครูเอาพ่อครูอะประหลวงเปิดเลยครับโอ้ยังเป็นอันนี้ฟอนต์ไงแม่นเนาะแม่นเนาะฮะ เดี๋ยวฟังกดเตือนกันให้มันขึ้น มาจ้ะแม่นเนาะ ไปใจแล้วเรากำเราให้มันขึ้นก่อนแล้วไปเลื่อน มันต้อง Bluetooth mode. USB driver mode. เลื่อนตะกี้เลื่อนนะ ฟ้อนเพลงวัดเจดีย์เนี่ยก่อน เสร็จแล้วก็ฟ้อนเมือง เอาท่านดอกเตอร์เอาข้าวสารมาเนี่ย50 กิโลไข่ต้มเดิมพันแกนวะเอาเต็มที่เนาะว่าโลกโมลี
ตึงก่อนนะมันตึงก่อนแน่ต่อไปจะฟ้อนเมืองถ้าใจเตียนก็ฟ้อนเตียนถ้าใส่เล็บก็เป็นฟ้อนเล็บนี่ฟ้อนเมืองบะเกาเจ้าล้านนาเชียงใหม่บ้านเฮาเนอเมื่อพร้อมแล้วพ่อครูจะนำแล้ว
จะพระเจ้าประสงค์ชะตาคือผลงานบนเลยนั่งบรรลุโดยนั่งตำบลโดยหนึ่งทุกปลายแล้วใกล้เวลานั้นครึ่งชั่วโมงเราจะเริ่มพิธีต่อไปก็จะไกลบินบัวบานนั่นเนอะพระครูนำบินบัวบานนั่นเนอะก็จะลงละลงเรียบร้อยแล้วก็เจ้าพ่อสิงห์ลุงสิงห์ดานก็แห่ตอนเราเย้าประสงค์คัน1 ทุ่มครึ่งหยุดทุกอย่างเนอะจะประกอบพิธีกรรมสืบไปพวกเราก็เตรียมปรบมือขอบคุณพ่อครูแม่ครูเนอะปรบมือดังๆขอบคุณครับขอบคุณค่าดังๆบ้านกองวงเจ้าสิงห์ดุสิงห์ดานแห่ฮับพระเจ้าประสงค์และสถานเนอะกัน1 ทุ่มครึ่งหยุดเลยเจอนะครับ
โหล1 2 3ขอถวายการต้อนรับคณะสงฆ์อำเภอดอยเต่าอันมีท่านเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลหลายวัดมาร่วมรองเจ้าคณะอำเภอแม่วางวัดดอยสัพพัญญูมาทุกคืนนะครับเนอะไหว้ศาลหลวงพ่อท่านพระครูสุวิมลธรรมรักษ์ครูบาวัดลอยเคราะห์ท่านพระครูครับมาหมดละจังดอยเต่านะครับเนอะพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนขึ้นมาเนอะใกล้เวลาแล้วเพราะเรากำหนดการ1 ทุ่มบรรดาพ่อครูแม่ครูขอฟ้อนเพลงวัดเจ็ดลินถวายเป็นอาจาริยบูชาและฟ้อนเมืองถวายท่านพระมหาวิษณุจารุธรรมโมเป็นที่เรียบร้อยตามแบบฉบับล้านนาเชียงใหม่บ้านเราช่วงนี้ก็ขอไหว้สาพระเจ้าประสงค์องค์สมณเณรและศรัทธาสาธุชนได้ขึ้นสู่วิหารหลวงและนั่งในบัลลังก์เต็นท์ให้เรียบร้อยนะครับพระธรรมกถึกองค์เทศก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับเนอะนอนเมืองแกนเป็นแดงม่วนมาดอกมาละผมว่ามันม่วนจ้ะผมว่ากับสิ่งในโมอัมนะครับเอาลูกม่วนโอ้ถ้าผมมาไม่ดีมันไหนท่านอาจารย์พระมหาเดชรัชตะเลขาของท่านรองเจ้าคณะเมืองไปปฏิบัติศาสนกิจที่กรุงเทพลาตีการนะครับเนอะก็บิ๊กมาก็ชื่นใจแล้วนะครับสถาไวยเนอะพระธรรมกถึกองค์เทศและสวดพระอภิธรรมวัดพระขาวนะครับกำแพงเวียงชั้นในอยู่ในตำบลพระสิงห์เขต 3นะครับวันนี้เราจะได้ฟังการใส่กาบใส่กระโหลงบะเก่าเป็นการอนุรักษ์ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุเพิ่งก็ชอบอยู่แล้วมีการตั้งธรรมหลวงทุกปี
นะครับแต่เจ้าพระครูได้โทรไปหาอาจารย์ด็อกเตอร์ว่าคือเบิดใส่กาบให้น้อยเชิญเทพบุตรเทวดาลงมาร่วมกินร่วมทานนะครับองค์สวดคือนั่งเนี่ยเนาะเรียกองค์เทศจะคือนั่งองค์สวดคือนั่งเลยครับห้ามไปนั่งทางหลังคือนั่งรอไว้ก่อนถ้าองค์สวดมาก่อนนิมนต์นะครับเนอะไหวสาท่านกุบาวันน้ำจำนะครับชวนเมื่อวันล่ะวันเมื่อวันไปรอพระวันสันชัยมูลบนสันชัยมหาสิทธิชาติมหาคณะสวดเป็นวัดชัยศรีภูมิบันดาเกินนะครับโดยท่านอาจารย์สุริชาติตุพิแซมนิมนต์วัดชัยศรีภูมิบันดาเกินตำบลจางม้อยได้ขึ้นบนส่งไว้ก่อนนะครับเนอะไว้สาท่านพระครูสังฆลักษณ์ไก่พระครูไก่พลอยดอยสุเทพวัดโชติกุลสวรรณารามหมู่บุญได้นำพระเนรเทน้อยมาร่วมไว้สานะครับท่านพระมหาสัตวัตรเจ้าวาดวัดบันเสาก็มาร่วมทุกวันทุกคืนนะครับ
บาดกองกองวงลงเพลงเนอบาดกองกองวงลงเพลงเนอเขาไปพวกแกอยู่ที่ไหนครับเดี๋ยวนี้ใกล้เวลาซึ่งพระธรรมกถึกองค์เทศได้มาถึงแล้วนานๆจะสีโทรไปวัดปันตะเกินหรอนิมนต์อาจารย์ดร.ลองโทรไปกคณะสวดวัดใจสีภูมิปันตะเกินวันนี้คณะสงฆ์อำเภอดอยเต่าและศรัทธาพี่น้องดอยเต่าวัดของท่านเจ้าคุณสิทธิปัชิดานุกูลทางใต้นี้เป็นลุงตุ๊เชียงใหม่นี่เป็นตุลุงแต่ไปทางใต้ห้องตุลุงนี่เป็นประยุทธ์เป็นเดียวปฏิทิกะเราใจภาษาใต้แปลว่าลุงตู่ห่างแล้วพ่อแม่ศรัทธาคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายเราเริ่ม3แล้วก็หยุดช่วงงานส่งน้ำพระบรมธาตุแล้วก็ช่วงนี้หลวงพ่อจัดงาน15 วัน15 คืนเนอะเทศสวดเพราะก่อนมาถึงวันวิสาขะหลังจากนั้น7 วันถึงวันที่19นี่เป็นวันอัฐมีบูชาเป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปและพระพุทธเจ้าก็สั่งพระอานนท์สั่งโมคคัลลานสารีบุตรพระอุปลีและบอกคือแก่มลกษัตริย์7 พระองค์ได้ปลงศพคือถวายพระเพลิงพระบรมศพในวันเดือน8 แห่ม 8 ค่ำดังนั้นเราท่านทั้งหลายพระเดชพระคุณหลวงพ่ออนุรักษ์ประเพณี15 วัน15 คืนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่จะมาเป็นประธานในวันพรุ่งนี้เวลา7 โมงก็จะถวายภัตตาหารเช้าแด่พระเจ้าประสงค์วัดเราเวลา10 โมงคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต 2 เขต 3ประมาณ15 รูปพร้อมพระเดชพระคุณหลวงพ่อถึงก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและเครื่องทองน้อยจะได้ไหว้พระสมาทานเบญจศีลอาราธนาพระปริตรบทธรรมนิยามสูตรถวายพรพระพระเจ้าประสงค์ได้สวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรถวายพรพระจงก็จะได้สุมาขวดทานโอกาสเวรทานพอควรถึงเถระประวัติย่อของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมกล่าวกรรมถวายภัตตาหารเพลสังเขตเข้าประเคนเรียบร้อย
ก่อนจะรับพรพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระธรรมเสนาบดีครูบาเจ้าพระมหาธงชัยสุวรรณศิริปรริยนธรรม7 ประโยคเจ้าคณะภาค7เชียงใหม่ลำพูนแม่ฮ่องสอนเจ้าวาดวัดพระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพราชวรวิหารประธานฟื้นฟูวัดเจ็ดลินก็จะเมตตากล่าวสัมโมทนียคถาจบพระสงฆ์ทั้งนั้นก็จะให้พรหลวงพ่อจะกล่าวปิดศพหลวงพ่อกำหนดงานท่านเจ้าคุณนิกรว่าวันที่22 มิถุนาวันพุธนี้เป็นวันทำบุญสัตตมวาน7 วัน22 มิถุนาปัญญาสมวาน50 วัน10 สิงหาคมสัตตมวาน100 วันขั้นถึงเวลาวันที่20 21 22ศุกร์เสาร์อาทิตย์งานประชุมเพลิงศพวันที่22 เดือนธันวากุมภาพันธ์ 2569โดยอาจารย์ลากประสาทจากวัดไปสู่สุสานประตูหายาก็คงจะลากไปทางเหนือไปถึงสี่แยกกลางเวียงไปวัดประสิงห์โดยถนน3 ร้านไปออกประตูแสนปุงกำแพงเวียงชั้นในขึ้นสู่ถนนราชเจียงแสนต่อถนนที่พระเนตรไปต่อถนนงวนลายออกประตูหายากำแพงเวียงชั้นนอกขึ้นคือไหวแล้วถึงสี่แยกก็เลี้ยวขวาเข้าสู่สุสานหลวงประตูหายาเพื่อกระทำการเลิกซากทรงสการอันนี้กำหนดการคร่าวๆที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลได้รับเถระบัญชาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีได้บอกให้ท่านว่าแบบนี้ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอันใดก็จะบอกให้นี่คือคร่าวๆนะครับเนอะวันนี้บ่ใช่แล้วก็วันเกิดมีไหนเปิดมาก็คือเปิดขึ้นก่อนอันมันจะบางงามจะไปฟังวันเนี้ยถึงวันงามแล้ววันนี้สวดประมาณในห่างลึงนะมาเป็นยาคุณฟังเจ้ามันจะถ่ายหูปบางงามเจ้าก้อยเมื่อมาแล้วนิมนต์เนอะพระคุณเจ้าวัดชัยศรีภูมิปันดาเกินนะครับเที่ยงใหม่เขามีหลายปันดาเกินปันเด้าปันโอนปันแหวนปันดองตางวันตกเวียงก็ปันเสาทางเหนือเวียงทางใต้วัดกุเต้าก็เป็นปันศาสตร์อันนี้เป็นต้นหมู่แม่ทางฟ้อนจะเข้ามาก็ถอดแต่เข้ามาเน้อบางโอนก็ว่าเดินเอามันจะขาดขั้นตอนคือมันนั่งเรียบร้อยก่อนเมามางามมันจะมางามเชื่อได้นะเชื่อเดี๋ยวเวลามันตันบเลอะมันเป็นระบบระเบียบเปิ้นเทศแล้วก็เดียวก็มามันเป็นภาพงามละอย่างคือบันนั่งเขาเนี้ยมาถึงวันมันยังดีแล้ววันนี้วันสุดท้ายต้องดีกะควรที่ชอบคือมันถูกต้องไม่ให้ถูกใจใครอย่างมันถูกคือมันงามท่านจะพูดมันไม่ได้ว่าเธอว่าคนเดียวว่าเจ้าเองกะ
เวลาก็ย่ำถึงจะเย็นท่านอาจารย์มหาวิษณุเคยเล่าของครูอ้วนฟังว่าประวัติดังหลายทั้งมวลนี่มีใน Google ครูอ้วนนี่หมดใครเป็นพ่อใครเป็นแม่บงศาคณาญาติเกิดวันใดใครเป็นพระอุปัชฌาย์บวชเน้นที่ไหนเป็กตูเจ้าที่ไหนอยู่ดอยสุเทพอยู่พระบาทตากผ้าได้ปรริญญาธรรมทัศที่ใดได้พุทธศาสตร์บัณฑิตที่ไหนเปิ่นฟังหมดบอกว่าเปิ่นว่าครูอ้วนนี่จำดีนาน74จำบักให้ดีวะเลยเล่าครูอ้วนนะครูอ้วนก็เล่าฟังไปฟังแล้ววันพวกจะเวนตาลจะบับย่อไปยังแล้วตะกี้ก็สัมภาษณ์ดูเจ้าหลวงองค์ใหม่ตั้งแต่บรรพชนต้นตระกูลและจะมาอยู่วัดนี้เท่าถามหมดแล้วก็จำมันละเป็นในใจนี่หมดเป็นยังไปผิดใดพี่ถึงจ่าคนนี้บ้านท่านประหลัดอมฤตนะครับคนก็ดูสะเกตนะครับเก้ามีแรงเก้าลำใหญ่นะครับเนอะไกลเวลาละนั่นได้เวลาก็เดี๋ยวอาจารย์วิชัยกันทาสีอาจารย์วิชัยนี่ก็เต้าควรเนี่ยหรอกวันนี้ครูบาสถาไว้สาเนอะพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์บรมหาวิหารหรือวัดหลวงเวียงเชียงใหม่ได้เมตตาเดินทางมาถึงแล้วพวกเราศรัทธาสาธุชนประนมมือห้ามยืนนัสดานั่งไหวเนอะเจ้าประสงค์พระเจ้าถวายการต้อนรับในการยืนคือตัวเจ้าหนุ่มตัวเจ้าน้อยนะครับเนอะศรัทธาประนมมืออัญชลีวันทาอภิวาทสาธุสาธุสาธุมาเรียบร้อยแล้วพระคุณเจ้าถึงจะได้นั่งลงนะครับไหวสาท่านพระมหาทั้งสองประเรียนธรรมเก้าประโยควัดซอยสัพปัญญูนะครับเนอะทั้งสองรูปประเรียนธรรมเก้าประโยคทั้งสองนะครับประหลวงเตรียมไม้เตรียมอย่างเรียบร้อยเนอะห้ามคุกคักเหมือนตะคืนพอมีการถ่ายทอดไลฟ์สดถึงสถานี96ด้วยและวัดฝ่ายหินดังทะลุทะลวงฟังไปโน่นฟังไปนี่นะครับเนอะ
ลองถามหมอมาเดี๋ยวก็จะเอาแล้วนะลองถามวัดบันตะเกิดนึกกรรมบัดรอมาแล้วนะครับนึกนะครับบัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมไหวสาพระธรรมกถึกองค์เทศได้ขึ้นนั่งนิดบนธรรมาสแก้วอาจารย์วิชัยเตรียมจุดเทียนชนวนตั้งมั่นแล้วก็อาจารย์นันเจศรีจะได้ประกาศผู้ที่จะจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยสืบไปมาพอดีละชีตนเนออาจารย์แซมมาละน่าเชื่อวันนี้จะหูโดยญาณวิธีนะท่านนานเจสีก็แห้วนี่เอาถึงหูนะว่าไปจะมาจะไปเอาถึงหูคณะพระครูไก่เขาเล่าละมาเดี๋ยวมาพอดีนะถึงว่ามาอยู่เนี่ยก็ดอกเตอร์โอ้ยนี่ปะดอไว้สาพระคุณเจ้าจตุรวรรคสี่รูปวัดชัยศรีภูมิปันดาเกินถนนวิทยานนท์ตำบลจางม้อยอยู่ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเฉียงศรีภูมิได้คืนนั่งบนส่งให้เรียบร้อยเชิญอาจารย์นันทิสมได้ประกาศพระเดชพระคุณต่อไปกับโคกราบไว้สารัตนาเมตตาปรมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหาวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยกราบรัตนาด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับศรัทธาสาธุชนประนมมือด้วยความเคารพนอบนบในพระรัตนตรัยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเรียบร้อยและจะได้มานั่งที่อาสงฆ์รับรองตรงกลางและเจ้าหน้าที่ก็จะได้จุดเครื่องทองน้อยบอกกล่าวแก่บารมีธรรมท่านอาจารย์พระมหาวิษณุสืบไปและจะได้เชิญคุณชวนพัดวันได้ประเคนขันศีลฟังอาจารย์นันเทียนศรีจะบอกนะครับกับสำหรับจุดเทียนเครื่องทองน้อยนะครับกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูสังฆรักษ์วีระฐานิสโรนะครับเจ้าวาดวัดนะครับเก่าเจริญธรรมจังหวัดพังงานะครับกราบอาราธนาครับพวกเราเป็นศรัทธาสาธุชนประนมมือกับจากนั้นท่านพระครูสังฆรักษ์วีระนะครับฐานิสโรจะได้กลับมานั่งที่รับรองนะครับแล้วก็ขอได้รับเกียรติจากนะครับคุณชวนพัดวันนะครับได้ถวายพานคอซีนแด่องค์ธรรมกถึกนะครับขอเรียนเชิญครับกับเป็นวายาวัจกรใหญ่นะครับของวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับต้นเมตศรัทธาสาธุชนประนมมือสาธุและคุณชวน
วัยยาวัจกรผู้ดูแลผลประโยชน์วัดพระบรมธาตุและวัดเครือข่ายอีก10 กว่าวัดนะครับได้มานั่งที่เดิมกราบเรียนเชิญพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนได้ประนมมือบัดนี้เราอยากไหวยังพระโบสถ์พระบาทพระธาตุพระธรรมพุทธปิมปาสารูปเจ้าองค์เก่าองค์ใหม่องค์ใหญ่องค์น้อยอันทปนาตั้งไว้ณวัดทั้งสี่อุตรหนเหนือวัดจังตองแดมบุพหนวันออกวัดหมื่นตูมและวัดผ้าขาวตักขินะหนใดคือวัดฟอนซอยทิศตะวันตกคือวัดปันแหวนตรงกลางคือวัดเจ็ดลินวัดเราพุทธปิมปาสารูปเจ้าเก่าใหม่ทะปนาดังไว้เป็นที่ไว้แก่คนและเทวดาณบัดนี้กราบหนึ่งกราบสองกราบสามได้กล่าวกล่อมพูดจาไฟไหวพระตามแบบเบาโบราณล้านนาเชียงใหม่เจ็ดลินบ้านเราพร้อมกันณบัดนี้อิมินาสังกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสังกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสังกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิดังใจสมาทานหับศีลจากพระเดชจากท่านอาจารย์ด็อกเตอร์เพื่อนนำมาประพฤติปฏิบัติสืบไปมายังบันเตติสาเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมายังพันเตติสาระเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเตติสาเนนัสสังหาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิติสรณะคัมมันังนิทิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุเมชฌาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิโมสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิโมสาวาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิเอมานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติ
สีเลนะโภกะสัมปตาสีเลนะเนโพติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุสาธุสาธุเจ้าหน้าที่จุดเทียนชนวนตั้งมั่นอาจารย์นันเทียนศรีนิมนต์พระคุณเจ้าต่อไป กับพระอาทิตย์ฮือแสงสว่างในเวลากลางวันส่วนพระจันทร์ฮือแสงสว่างในเวลากลางคืนแต่ธรรมะอันร่มรื่นฮือแสงสว่างทั้งกลางคืนและกลางวันนะครับจากนี้ไปกราบอาราธนาเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูนะครับวิรุณบุญญากรนะครับวิรุณบุญญาพรนะครับท่านเจ้าคณะตำบลท่าเดือเจ้าวัดชิมพลีพุทธารามได้เมตตาจุดเทียนส่องธรรมกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือธรรมแห่งพระพุทธเจ้านั้นอาทิกันรยานังมีความไพเราะในเบื้องต้นนั่นคือศีลมัจเจกันรยานังมีความไพเราะในธรรมกลางคือสมาธิปริโยสานะกันรยานังมีความไพเราะในที่สุดนั่นคือปัญญาไวยชาเทวดาเจ้ามื่นโลกจักรวาลวัฏเทพพัตเทพ500 ตนรักษาพระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพเมื่อครั้งบรรพกาลเทวดาเจ้ารักษาเมืองเชียงใหม่วัดเจ็ดลินไว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่ออันเป็นพระมหาเถระมัชฌิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอรัญญวาสีวัดป่าคามวาสีวัดบ้านพ่อแม่ศรัทธาดินยองหองวัดคลื่น96 เมกะเฮิรตซ์คลื่น104วัดฝ่ายหินคืนนี้ท่านพระมหาสกุลมหาวีโรพระมหาสกุลนักมหาวีโรท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เจ้าวาดวัดผ้าขาวองค์เทพท่านเก่งในการใส่กาบใส่ก้อนใส่กระลงแต่เจ้าพ่อครูโทรถามว่าท่านอาจารย์ด็อกเตอร์พอถึงวันนี้เอาเทศธรรมแบบธรรมบรรยายอาราธนาธรรมพรหมาคุณแม่ใส่แบบแปลก็มีแต่วันนี้เอาเข้าบะเก่าฟื้นที่อาจารย์มหาวิษณุจารุธรรมโมเคยตั้งทำหลวงทุกปีอาจารย์ด็อกเตอร์ก็บอกว่าได้บอกครูออกบอกงามและนำรับทำไปเจิญพ่อแม่ศรัทธาได้ตั้งอกตั้งใจ มหาพรหมโดนอกแอนปาบตองแดนกระดานตองทำใดทัดทองอันเป็นกองแห่งนักปราชญ์เจ้าสมณะศรัทธาและมูลศรัทธา7 ลิ้นคำข้าเจ้าขออาราธนาธรรมขอนิมนต์ท่านพระมหาสกุลมหาวิโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์คืนนั่งนิดบนธรรมาสแก้วแล้วจุงเทศเทศนาธรรมบัจจัยว่าศรัทธาข้าเจ้า7 ลิ้นข้าพเจ้าขอนิมนต์อาจารย์ด็อกเตอร์ใส่ระบำกับเก่า
ไปสัก2 3 4 5 6 7 8 9บังถ้าท่านอาจารย์ด็อกเตอร์อิทหิวในนั้นก็ยอบยังตั้งนะโมไปธรรมังอนุกัมปิมังปะยังอาราธนังกะโลมานิจจังบัดเตียงมันกากายเกิดกับพินเงียงความตายเป็นเกิดกายมาพิษแผกไปเกิดดังลูกปัดน้ำถอกแล้วตากแทนเสียงสารเสียงแหบแห้งโหยหาเสียงพิลาบเวทนารำไห้เสียงเสียดและสาดนาทาวอนโศกเสียงญาติโอดร้ายทเวทวางโศกาโสนันตุพรโตฟังจงฟั
สัทธาตาลาตั้งยิ่งใจหนุ่มเท้ากับตั้งศรัทธาพระสงฆ์ตั้งหลายเป็นกาจงก้อยได้ฟังพระราชธรรมแห่งพระพุทธเจ้าด้วยบนกุศลนี้แล้วอดทิศถวายไปลอดไปถึงตั้งยังดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมได้ข้ามปนจากวัฏฏะสงสารถึงสวรรค์วิมานฝากนาฟ้าปนฟังกรรมนาเกิดว่าเวียงแก้วยอดมหาเนลับปานและเดจบกับเก่าเนอต่อไปจะได้ฮับฟังพระธรรมเทศนาแบบธรรมบรรยายต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยะธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทธาติน้ำพระธรรมลำเลิศประเสริฐแน่ใช้รถแก้ความสวยทุกอย่าง
รถที่ใจดวงใจใสสะอางอย่าเลิกร้างห่างวัดหัดฟังธรรมณโอกาสบัดนี้อัตมภาพจากได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาพรรณนาศาสนธรรมอันเป็นกรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อเฉลิมฉลองกุศลสมณศรัทธาและคณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาฮับเป็นศรัทธาเจ้าภาพซึ่งในฝ่ายของพระสงฆ์นั้นวันนี้ได้มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารได้มาเป็นประธานสงฆ์ในส่วนของมูลนิธิวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพคณะสงฆ์อำเภอดอยเต่าคณะสงฆ์ในตำบลพระสิงห์คณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่และตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมจากดอยเต่าจากอมก๋อยและคณะศรัทธาสาธุชนที่ได้รับฟังรายการวิทยุจาก FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์คณะศิษยานุศิษย์ทุกคนทุกท่านที่ได้พร้อมใจกันมาทำบุญกระทำเพื่อเป็นทักษิณานุปทานเพื่อจักอุทิศถวายไปถึงดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมอายุ54พรรษาได้34ที่ท่านได้ถึงแก่มรณกรรมตายจากหมู่เฮาเราตั้นทั้งหลายไปหลังจากที่ท่านอาจารย์ได้มรณภาพในการจัดงานมีตั้งแต่วันรดน้ำศพคนก็มานักมาหลายอาตมาภาพในฐานะเป็นพระสงฆ์เป็นสหเพื่อนธรรมิกอายุพรรษาเต้าเดียวกันก็ว่ามาเจ้าแล้วก็เป็นปรากฏการณ์ว่ามาปีนป่ายคันไดหน้าวิหารขึ้นมาบุญโดยเปิ้นบ่มีที่อยู่ก็เลยต้องลงไปอยู่ตังลุ่มก็มันนึกถึงว่าการมรณภาพของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุที่ได้ถึงแก่กรรมไปมันค่อยเบยไปน้อยจากการที่ได้ฟังข่าวคราวและได้หูจักกันวันที่ได้ปะกันวันสุดท้ายคือวันที่7 เมษายนเพราะได้รับกิจนิมนต์ไปด้วยกันก็พอหันกันอยู่แต่บ่ได้อู้กันไปแล้วก็ปิกก็บักคาดคิดว่ามาหูแถมกรรมว่าท่านถึงแก่มรณภาพแต่หลังจากนั้นด้วยความจำเป็นเฮาต้องทำการปิดศพไว้ก่อนและได้ทำการเปิดทำบุญเพื่อเป็นทักษิณานุปทานทุกค่ำคืนได้มีศรัทธาเจ้าภาพมาเป็นลำดับลำดาตั้งแต่พระสงฆ์ในตำบลพระสิงห์คณะสงฆ์อำเภอเมืองคณะศรัทธาญาติโยมจากสถานีวิทยุและตลอดคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายในการบำเพ็ญกุศลอาตมภาพได้รับนิมนต์จากหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระ ท่านเจ้าคุณนิกรขออนุญาตนึกถึงชื่อของในราชทินนามที่ได้กราบนิมนต์ว่าขอนิมนต์เทศในคืนสุดท้ายและไปบปได้ปออาจารย์ครูอ้วนได้มาเป็นผู้กำกับว่าขอวันนี้ก็ขอใส่บทกะลงกับเก้ากับปลายเพื่อแห่มกรรมหนึ่งเนาะเป็นการอนุรักษ์รักษาฉะนั้นจึงสนองเจตนาศรัทธาก็ว่าบทกะลงบทกับเก้าและกับปลายยังจะมีแถมน้อยตอนกลางจึงเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาด้วยวิธีธรรมบรรยายพอสมควรแก่เวลาบรรนักแล้วก็บ่น้อยเพราะจะต้องเผื่อไปถึงกาบปายการฟังทั้งสองอย่างนี้ท
ถ้าโอเป็นภาษาวิชาการเปิ้นฮ้องว่าโบราณาการของบลืมของเก่าแล้วก็บ่เมาของใหม่นี่คือหัวใจของการพัฒนาเป็นคำสอนของหลวงปู่พระพุทธพจนวราภรณ์วัดเจดีย์หลวงอาตมาภาพจึงเดินตามรอยเมืองเกาะเตดธรรมภาษาไทยภาคกลางก็ว่าทั้งนี้ก็เพื่อที่จะทำให้คณะศรัทธาญาติโยมคณะสงฆ์ทั้งหลายที่เราได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลว่าการมาร่วมบำเพ็ญกุศลให้แก่ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนั้นเราได้อะหยังพ่องเขาได้ข้อคิดจากการมรณภาพของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุอย่างใดพ่องอาตมาภาพจึงได้ยกพุทธสุภาษิตเป็นบทสุดท้ายของพระพุทธเจ้าเรียกว่าปัจฉิมโมวาทเป็นคำสอนสุดท้ายที่พูดครั้งเดียวแต่ทำให้คนหลายล้านได้ตื่นขึ้นมาเพราะเป็นคำสอนที่ใหญ่ท่านเปรียบเทียบเหมือนรอยเท้าช้างเนี่ยตีนใหญ่ขนาดองค์ขลงมงสัตว์โลกในโลกนี้บัดเต้าฉะนั้นคำสอนข้อนี้จึงครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างจึงได้นำมาเป็นข้ออธิบายให้แก่เฮาตั้นทั้งหลายได้ฟังการมาร่วมบำเพ็ญกุศลของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมในคืนนี้ที่ได้พอหันเพื่อจะสกัดเอาเป็นสาระของชีวิตประการแรกนั่นก็คือว่าท่านอาจารย์พระมหาวิษณุท่านอยู่ยังมีคุณค่าประการแรกประการที่สองมรณะต้องสังเกตและอย่างที่สามเหตุแห่งความไม่ประมาทก็จะขอขยายประเด็นสามอย่างนี้ให้เข้าใจเป็นยาติปยาจันเป็นธรรมะรักษาใจแก่คณะศรัทธาญาติโยมครุอุปถากที่เขาได้สูญเสียเรียกว่าพระดีไปแถมตนหนึ่งที่ได้ข้อคิดว่าท่านอยู่อย่างมีคุณค่าไผ่ที่หู้จักอาจารย์พระมหาวิษณุอย่างใกล้ชิดไผ่ที่หู้จักอาจารย์พระมหาวิษณุอย่างกลางไผ่ที่หู้จักอาจารย์พระมหาวิษณุอย่างไกลๆก็คงจะต้องฟังแล้วตั้งข้อสังเกตไว้อาตมาภาพในฐานะพระสงฆ์ในตำบลพระสิงห์ในสหธรรมิกเปื้อนเดียวเซลกันหู้จักในนามของพระสงฆ์ไปมาหาสู่มีกิจนิมนต์ก่อนนิมนต์แล้วก็จากันเรื่องงานปกครองจากันเรื่องงานคณะสงฆ์ผ่านไปลงอุโบสถจึงจับทางและจับธรรมที่ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุท่านได้เป็นอยู่มีอย่างพ่องท่านทั้งหลายที่บอกว่าอยู่อย่างมีคุณค่าข้อนี้ก็ได้จากคำสอนของครูบาอาจารย์ที่ผ่านถ่ายทอดมาอย่างยาวนานเพราะท่านมักจะเปรียบเทียบว่ามนุษย์คนเฮากับสิ่งสาราสัตว์ทั้งหลายในขณะอยู่ในขณะตายบัดเต้าเดียวกันมนุษย์คนเฮาจะมีค่าเมื่อตอนอยู่แต่มรณะตายจากตายเป็นดินเป็นผงบัดสามารถใจการได้ถ้าสอนอย่างคนเมืองของเฮาจะเป็นบทข้าวบอกว่าจ้างม้างัวควายตายแล้วเหลือหนังดุกเข่าห่างยังเอาใจการได้จะลวงสุดตึงปุ่มและไส้คนเฮายังกินลำอิ่มท้องคนเฮาตายสหายพี่น้องไผบ่ห่วงข้องอาลัยจะสุดดุกหัวยังเอาตุ่มไก่กลัวจักเป็นภัยผีจักหลอกได้ความชั่วรีบหนีความดีรีบใกล้ทำดีแล้วจื้อหากตึงดีสุดท้ายท่านสกัดลงที่ว่าอยู่กับดีกับชั่วความสอนอยู่ในยะเดียวกันระนาบเดียวกันกับคำสอนนี้ปรากฏในภาคกลางท่านก็แต่งเป็นบทแลว่าอันเป็ดไก่ควายวัวเนื้อตัวมีค่าถึงคราวล้มตายก็ขายได้ราคาเป็นสินค้ามีคนต้องการ
แต่คนเราตายกายเน่าเหม็นมองไม่เห็นเป็นแก่นสารยามสดชื่นอยู่ก็รักกันคนนี้ของฉันคนนั้นของแกแต่พอตายแง่แก่คนนี้ก็ไม่ใช่ของแกคนนี้ก็ไม่ใช่ของฉันเขาไปยึดตอนที่จากไปจึงมีพิธีกรรมเพื่อจะทำเมื่อคนตัดใจจากกันก็คือการตัดผัวตัดเมียเวลาสามีตายแม่บ้านยังอยู่ก็ต้องเปิ่งป่ออาจารย์ขอทำพิธีกกผัวกกเมียตัดขาดให้กำเนิดแต่ตอนอยู่เนี่ยพร่ำสารพันถึงความรักว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่มรณาตายจากก็บะเหลือยังสักอย่างนี่คือมุมมองของครูบาอาจารย์ที่สอนทำให้เราได้คิดว่าอยู่แล้วต้องสร้างคุณค่าท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมท่านอยู่ยังมีคุณค่าอยู่อย่างใดพ่องในสิ่งที่ท่านเป็นนั้นถึง5 ประการที่อาตมาภาพได้หันประการแรกท่านเป็นนักการศึกษาประการที่2ท่านเป็นพระนักพัฒนาประการที่3ท่านเป็นพระนักสวดปาติโมกข์ที่เลิศล้ำท่านเป็นพระผู้นำศรัทธาปฏิบัติและสุดท้ายท่านเป็นพระที่เคร่งครัดตามรอยครูบาอาจารย์ในแต่ละอย่างน่าศึกษาเป็นอย่างมากในส่วนของความเป็นนักศึกษาท่านจบปริญญาธรรม5 ประโยคนักธรรมชั้นเอกเรียกว่าท่านใช้การศึกษาเป็นทางพัฒนาของชีวิตบาลีท่านก็เลิศล้ำนักธรรมท่านก็สุดยอดอยู่ในนักธรรมชั้นเอกแม้ว่าถิ่นกำเนิดที่ท่านมีเพราะท่านเคยอู้ให้ฟังท่านมีใจในการต่อสู้โดยตลอดท่านรู้สึกว่าท่านจะบอกว่าแม้ท่านจะมาจากบ้านป่าท่านก็จะใช้การศึกษามุ่งพัฒนาตนท่านเคยบอกว่าท่านมาจากแดนไก่ท่านก็มีใจใฝ่สูงในการศึกษาท่านรู้ตัวว่าท่านมาจากบ้านนอกท่านบอกเคยทำให้พ่อแม่ได้ช้ำชอกในชีวิตท่านจึงประสบความสำเร็จในส่วนของการศึกษาและต่อมาถือว่าท่านเป็นพระนักพัฒนาจากการที่เราได้รับทราบข่าวสารว่าวัดเจ็ดลินแห่งนี้ย้อนรอยถอยหลังไปหลาย10 ปีบ่มีปรากฏว่าวัดเจ็ดลินเป็นวัดที่พระสงฆ์ได้มาอยู่จำพรรษาอาตมาภาพก็มาอยู่ในเมือง2528ก็หันเป็นอย่างนั้นก็ยังบ่ฮู้ได้ซ้ำไปว่าวัดแห่งนี้มีหนองน้ำที่ใหญ่จนกระทั่งว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีได้พลิกฟื้นวัดจากวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งในนามตอนท่านเป็นพระญาณสมโพธิเจ้าคณะอำเภอเมืองเชียงใหม่ท่านก็ได้ส่งท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมได้มาเป็นผู้บุกเบิกจากวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งจากวัดที่บักเกยไม่มีก็กลายเป็นสิ่งที่มีและล่าสุดที่ท่านได้กล่าวและถามความเห็นกับอาตมาภาพว่าอาจารย์มหาผมแปลงซุ้มประตูวัดเนี่ยอาจารย์ว่างามก่ออาตมาภาพก็ตอบว่างามขนาดถ้าจะงามเหล่านี้มันมีหำยังท่านอาจารย์อันยังยกไปไว้ที่วัดผ้าขาวอ่ะโหเสาะคนเดียวอีหรออู้เล่นกันอยู่นะเพราะว่าจะได้ไม้มาบ่ใจง่ายท่านถือว่าเป็นผู้มีความสามารถท่านสามารถจะพลิกจากวัดเจ็ดลินจากดินเดิมให้เป็นแดนสวรรค์บ่เคยมีมาก่อนสิ่งที่ท่านแปลงนั่นก็คือว่าท่านสร้างเจดีย์สุดเศร้าดังไปทั่วโลกและตอนนี้ไปเจดีย์สุดเศร้าจะยังมีหรือไม่ก็ต้องอยู่ว่าจะมีการสืบต่อกันหรือไม่นี่ในส่วนของการเป็นพระนักพัฒนาท่านเป็นพระนักสวดปาติโมกข์ที่เลิศล้ำในขณะที่ท่านสวดปาติโมกข์เวลาที่เวยที่สุดเป็นขวัญใจพระสงฆ์ในโบสถ์วัดปันโอนก็คือ35 นาทีถ้ากันว่า
วันนี้อาจารย์พระมหาวิษณุตั้นสวดเนยนะเอาเตะนั่งสมาธิ35 นาทีจบเรียบร้อยศีล227ปาติโมกข์ศีลชำระอย่างเสร็จสับเรียบร้อยและนอกจากนั้นท่านก็เป็นผู้ที่ได้ติดต่อพระถ้าท่านบอกว่างท่านก็จะเคร่งครัดเป็นอย่างมากเช่นบางวันพระก็บอกว่าวันนี้ขออนุญาตสวดปาติโมกข์ที่วัดเจ็ดลินบ่ได้ไปหอมกับพระสงฆ์ท่านจะแจ้งข่าวโดยตลอดนี้ถึงหันว่าท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในการสวดปาติโมกข์และส่วนต่อมาศรัทธาญาติโยมครุอุปถากใจยิงตั้งหลายท่านเป็นพระผู้นำศรัทธาปฏิบัติในวันสำคัญของชาติอาตมาภาพได้ดูข่าวได้ติดตามอยู่โดยตลอดวันมาฆบูชาโยมแม่โยมป้อแต่งชุดขาวเข้าวัดเจ็ดลินไปไหนท่านอาจารย์พระมหาวิษณุท่านจัดปฏิบัติธรรม3 วันมากินมานอนอยู่ที่นี่พร้อมวันอาสันหะวันวิสาขบูชาอาสันหะบูชานั่นแปลว่าท่านเป็นผู้นำเป็นอย่างดีในขณะเดียวกันวันที่สำคัญคือวันถวายเตียนพรรษาในที่ต่างๆท่านเป็นผู้นำสายตาของคณะศรัทธาไปในที่ต่างๆแหวกแหกไปที่บ่เคยไปมาก่อนเช่นเส้นทางที่จะไปตังเมืองแม่สอดไปแหกเปิ้นก่อนอันนี้ล่าสุดที่ได้หันที่ไหนก็ได้ไปเพราะท่านเป็นผู้นำกับศรัทธาแล้วสุดท้ายท่านเป็นพระที่เคร่งครัดตามรอยครูบาอาจารย์ที่อาตมาภาพได้หูก็คือท่านเป็นนักสวดท่านเป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าจยวงศาพัฒนาได้บทสวดมนต์มาทุกอย่างแต่คืนนี้อาตมาภาพก็เป็นองค์เทศในงานรำลึกครูบาอาจารย์ครูบาเจ้าจยวงศาพัฒนาที่วัดพระพุทธบาทห้วยตมครบรอบ25 ปีท่านอาจารย์พระมหาวิษณุท่านสวดแบบครูบาวงศ์อาตมาภาพเคยขอตำหาท่านว่าขออนุญาตจากปั๊บวัดเจ็ดลินเนอจะได้ไปสืบต่อสืบสานกันต่อไปนี่กล่าวมาทั้งหมดยังบัดเต้าสิ่งที่ท่านได้เป็นเพราะใจเวลาประมาณ5 นาทีจะกล่าวสรรพคุณสิ่งที่ท่านเป็นคงบ่หมดแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงงานที่ท่านทำกรรมที่ท่านพูดย่อมจะประทับอยู่ในใจของคณะศรัทธาญาติโยมถ้าจะกล่าวว่าท่านอาจารย์พระมหาวิษณุท่านจากไปอยู่ในแดนไก่ธรรมภาพว่าบะไก่เพราะว่าอยู่ในใจของคณะศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านจึงเป็นคุณค่าที่ตราตรึงจิตของหมู่เฮาเราตั้นทั้งหลายในฐานะเกิดมาพบกันด้วยวาสนาเขาต้องจากลาซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิตทุกวันเป็นนิจพระอาทิตย์ยังต้องลาทุกคนเกิดมาเราก็ต้องลาจากกันนี่คือคุณค่าจึงได้คิดต่อว่าตั้งแต่นี้ไปอาตมาภาพก็ดีคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่านก็ดีก็ควรจะใส่ใจว่าเกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้เกิดมาทั้งทีต้องฝากดีเอาไว้คือประเด็นที่1และประเด็นที่2ที่อาตมาภาพได้กล่าวว่ามรณะต้องสังเกตถ้าเป็นภาษาชาวบ้านทั่วไปก็คือว่าตายเวยเวลามรณภาพก็ดีไผ่จากลาจากโลกนี้ไปด้วยวัยที่ยังบอกควรจะไปก็จะต้องถามว่าเปิ้นเป็นอะไรหยังก็ต้องควักเอาจนถึงเหตุถึงตีและไผ่เป็นคนที่ใกล้ชิดใกล้เคียงจะฟังได้วางใจได้ว่าจะเชื่อมั่นได้ฟังมาท่านรู้สึกว่าจะเป็นโรคมะเร็งกอดฟังแล้วก็ยังมาเวยเนาะวันที่7ก็ปะกันอยู่เปิ้นบ่เป็นอย่างสักอย่างปีใหม่แม่ก็มาดำหัวอยู่เปิ้นยังยิ้มเยอะแต่เปิ้นก็จมว่าเปิ้นฮ้อนอยู่ที่ไหนมันบ่ค่อยสบายพอวันที่20ไปก็รู้ว่าท่านบ่ไหวละเนี่ยคือโรคสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้จึงทำให้นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ได้สอนเรื่องของอนิมิตกถาว่าชีวิตังพยาธิกาโลจะเทหะนิเขปนังคติ
ในพระบาลี5 ข้อนี้แปลว่าสิ่งที่เฮาบ่ฮู้5 อย่างสรุปความเป็นภาษาวรรณกรรมว่าจงจำคำพุทธองค์ทรงสอนไว้สิ่งที่เรารู้ไม่ได้5 สถาน 1. ไม่รู้อายุสั้นหรือยาวนาน 2. ไม่รู้อาการป่วยด้วยโรคใด 3. ไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนแน่ 4. ไม่รู้จะทอดกายตายที่ไหน 5. ไม่รู้แม้ตายแล้วเกิดเป็นอะไรจงจำไว้พุทธองค์ทรงสอนเอ่ยถามว่าอายุเฮาจะได้ต่อใดก็บ่ฮู้จึงเป็นเหตุของการทำพิธีกรรมทุกที่เอาดอกไม้จันทร์มาวางซ้ายขวาเอาธูปมาจุดทุกอย่างล้วนแล้วแต่บอกว่าผู้ตายจะเป็นครูเราคนอยู่เป็นนักเรียนอายุจึงเป็นเรื่องที่ต้องหูว่าเราจะได้เท่าใดแต่ขอตั้งจิตภาวนาให้ศรัทธาญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายอยู่ด้วยกันเมินตามกรรมปั่นปอน100 สาวเพราะครูอ้วนปั่นปอนโดยตลอดก็ขออาราธนาทุกท่านให้อยู่100 ปีและอาราธนาตัวเก่าตัวเนาะนี่คืออายุและประการที่2คือโรคะเหตุแห่งความเป็นโรคมันเกิดขึ้นโรคะแปลว่าความเสียดแทงมันเกิดขึ้นจากอย่างห้องถ้าบรรยากาศเนี่ยก็เป็นเหตุทำให้ร่างกายเพลี่ยงพล้ำได้ก็ขอกล่าวกับคณะศรัทธาตะกี้ปรบกับท่านอาจารย์เจ้าคุณนิกรว่าวันนี้ดีว่าเตียนสองธรรมมันป้นหน้าเพราะมันสูงหลายกันที่ผ่านมาสุมาเตะควันมันเข้าปากเข้าหูดังเสียงอาตมาภาพยังบักคืนมาที่เก่าเตือเพราะว่าดมควันทูบและตะวานี่ก็ตากฝนพอฝนโดนฝนปุ๊บปิกมาวัดก็ต้องสุมาเตอต้องสระผมต้องล้างน้ำแบบสูตรโบราณก็ยังบ่หายเตือเสียงก็ยังบักคืนก็เลยได้ข้อสังเกตว่าร่างกายนี่มันอ่อนแอเนาะโดนฝนก็เป็นไข้โดนควันก็เสียงก็จะบดีแล้วอย่างอื่นทำหรอเราจะต้องระวังอาตมาภาพจึงได้หันว่าการที่มรณาต้องสังเกตจากการมรณะของท่านอาจารย์ก็ต้องย้อนมาถึงตัวเฮาว่าเฮาจะต้องดูแลสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตนั่นก็คือสุขภาพสุขภาพดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องสร้างเองจึงต้องดูแลตัวเก่าพอกอยกันต่อไปและในตอนสุดท้ายสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าเหตุแห่งความไม่ประมาททางชีวิตของแต่ละคนนั้นยังจะต้องเดินทางไกลไปอยู่โดยตลอดและจะถึงการเวลาจากกันเมื่อใดบ่ฮู้แต่ตราบใดที่เฮานั้นยังบัดจากกันเตื้อสิ่งที่แปลเปลี่ยนที่สุดในบทพระบาลีที่เป็นบทตั้งนี้วยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายทั้งปวงมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอยู่ตึงวันสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นคืออายุสิ่งที่เพิ่มขึ้นนั่นก็คือความแก่เท่าชราในความแก่เท่าชรานั้นถ้าเฮือคนอื่นมาบอกเขามักจะบ่ชอบโอ้ยอย่างมาเท่าปฐมมันเจ็บเข้าไปในหัวใจนะเพราะว่าคำว่าแก่พูดเบาๆก็เจ็บอย่าให้ใครมาบอกว่าเราแก่เพราะเราจะรู้สึกแย่กับคนที่พูดแต่ให้สอนใจตนเองว่าเรานั้นแก่เราก็จะรู้จักความท่องแท้ในสัจธรรมอย่างกรรมของครูบาอาจารย์แห่งรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระนักเทศน์คือหลวงตาแพรเยื่อไม้วัดประยุณวงศาวาสท่านได้เขียนเป็นบทแปลว่าดวงตากลมเคยคมวาวก็ขุ่นขาวเป็นฝั่งฟ้าฟันเคยเรียบเหมือนระเบียบมุกดาก็กลับมาเหลือแต่เหงือกแดงๆอีกเส้นผมที่เคยดำขำขลับก็กลายกลับมาแลดูขาวเป็นแป้งเนื้อหนังเคยตึงประหนึ่งผิวแตงก็มาห้อยตองแต่งยานตรงเตงอันนี้บ่ได้ว่าเฮือไผ่เนอคณะศรัทธาอันเนี้ยแก่ไปปน้องสังขารมันเสื่อมเมื่อมันเสื่อมมันบัดปิกได้ที่คืนแล้วเฮาจะต้องทำอย่างใดพ่อง
ก็ต้องมีสติเพราะตรงข้ามกับความปมาทะก็คือต้องมีสติเอาสติไว้ที่ใจเอาสติไว้ที่กายอันตรายทั้งปวงก็จะทำอะไรเราไม่ได้ถ้าเราฝึกสติเอาสติไว้ที่หูให้มากไม่ต้องไปสนลมปากของคนอื่นเอาสติไว้กำกับใจแล้วความผ่องใสก็จะเกิดขึ้นทุกคราถ้าเราระลึกนึกถึงว่าชีวิตคนเราอย่างใดก็ต้องจากลาก็ต้องพัฒนาตัวตนเหมือนคณะศรัทธาที่ฟังรายการวิทยุที่เป็นสานุศิษย์ของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของครูบาอาจารย์ทุกท่านเชื่อแน่ว่าทุกท่านเชื่อเหมือนเดียวกันคือต้องเร่งสร้างบุญเพราะอายุของเรามันสั้นลงไปทุกท่านจึงได้ยึดถือคติว่าชีวิตสังขารมีประมาณน้อยไม่ทันถึง100ก็ต้องตายกลายเป็นผีต้องเร่งทำบุญทำทานเสียในวันนี้อย่ามัวรอรีหลงอาลัยสมบัติทั้งมวลเลือกสวนไร่นาที่เราอุตส่าห์แสวงเอาไว้ก็จำต้องพรากจากกระจายเมื่อตัวล้มตายลงไปนอนหลับตาอย่ารอลูกหลานที่เขาอยู่หลังให้เขารินหลังไปให้ข้างหน้าถ้าปะลูกหลานดีที่เขามีปัญญาไม่ลืมคุณาพ่อแม่มีพระคุณก็บุญของผีที่มีลูกหลานเขาส่งบุญทำทานตามไปเกื้อหนุนพอได้โมทนากิริยาบุญหากว่าเขาลืมพระคุณแล้วท่านจะเฝ้าคอยใครเขาจะได้เปิ้งบุญที่เขาได้ทำนั่นเองฉะนั้นการมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลอุทิศบุญเหล่านี้ให้แก่ดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนั้นเราจะได้ยึดถือเป็นคติว่าการอยู่ต้องอยู่อย่างมีคุณค่ามรณาเราได้สังเกตและเป็นเหตุทำให้เราถึงความบัประมาทในชีวิตดังที่อาตมาภาพได้เทศนาด้วยพรรณนาโวหารและในตอนท้ายนี้ก็เพื่อจะให้ครบจบกระบวนความจึงจะต้องใส่กาบปายให้คณะศรัทธาได้ฟังแถมกรรมนึ่งเวลาอาจจะล่วงเลยเนิ่นนานไปหน่อยก็ต้องขอกราบขอสุมาอภัยครูบาอาจารย์และนักศีลนักบุญทุกท่านเพื่อที่จะนึกถึงท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจะขอใส่กราบลาตั้งแต่นี้ไปท่านบ่สามารถจะลุกขึ้นมานำศรัทธาไหว้พระในทุกๆวันบ่สามารถจะลุกขึ้นมาปฏิสัมพันธ์ในทุกๆคำที่ท่านได้เกยอู้ได้จ๋ากำอู้จากลาวันนี้จะใส่เป็นกาบลาแทนจิตใจของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุต่อไปเนอะนะตมามอนโนขอยอเมื่อสาสันสาใส่กล่าวลาปราติลัตนะทลายแก้วเจ้าสามองค์ลาตั้งศรัทธาและพระสงฆ์มีองค์หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์เหนือกล้าว
ลาตังกุติวิหารนั้นติตันพระมหาวิษณุพอเฝ้ายานานลาตั้งหนองเจ็ดเลนอันกว้างใหญ่ไพศาลลาตังนักเส้นนักตาลจุคนคนเอากุลพาเลิศล้นใส่ในจิตตนตั้งมันกัตตาปัญญาตังกองบุญเราได้สร้างเตียงเฮือสมไฟอ้างดังกำมักกำผาทนาเกิดได้ความสุขที่เราผาทานาในโลกนี้โลกหน้าเกิดว่าในเมืองคนเมืองฟ้าทลาบมหาเนลปานและเดอิมินากตะปุญเยนะด้วยอนุภาพบุญกุศลเตมายมีสมณะศรัทธาหลวงพ่อท่านพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์ผู้เป็นประธานมูลนิธิวัดพระบรมธาตุดอยสุเทพซึ่งหมายมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีและคณะศิษยานุศิษย์คณะสงฆ์อำเภอดอยเต่าและตลอดถึงคณะสงฆ์ในตำบลพระสิงห์คณะสงฆ์อำเภอเมืองเชียงใหม่คณะศรัทธาญาติโยมจากดอยเต่าอมก๋อยและคณะศรัทธาจากสถานีวิทยุ FM 96.0 เมกะเฮิรตซ์ได้ร่วมกันบำเพ็ญกุศลเพื่อเป็นทักษิณานุปทานขออุทิศบุญกุศลอุทิศถวายไปถึงดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมผู้จากไปเพื่อได้รับปัตตานุโมทนามีความสุขอยู่ในสุขติภูมิสัมปรายภพตลอดถึงอมตะมหาเนรปานสมความมุ่งมา่ปรารถนาครั้นดวงวิญญาณของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมได้รับปัตตานุโมทนาแล้วบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ขอเป็นปฏิพร
ย้อนสนองมาถึงคณะศรัทธาเจ้าภาพทั้งพระสงฆ์และคณะศรัทธาได้มีสุขภาพกายแข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงสุขภาพจิตที่ผ่องใสสุขภาพใจที่ผ่องแผ้วนึกคิดสิ่งใดก็ขอให้มีความสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการรับประทานแสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยอัปปมาทกถาหันว่าพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้สาธุสาธุสาธุกับจากนี้ไปกราบไว้สารัธนาท่านพระครูไพบูลย์เจติยารักษ์นะครับด็อกเตอร์นะครับเจติยานุรักษ์ด็อกเตอร์นะครับจากวัดโลกโมลีได้เข้าน้อมถวายกันเทศแด่องค์ธรรมกถึกนะครับกราบรัตนาครับครับกราบนมัสการขอบพระคุณครับจากนี้ไปฮับปอนจากองค์ธรรมกถึกนะครับยะถาวาริวหาปุราปะริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปัฏฐิตังตุมหังขิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพปิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุกับกราบนมัสการขอบพระคุณในเมตตาของท่านอาจารย์พระมหาสกุลมหาวีโรผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นะครับที่ได้เทศจบลงไปแล้วกับหลังจากที่ท่านได้ลงมาจากธรรมาสนะครับเราก็จะได้ประกอบพิธีกรรมในส่วนที่สองนะครับคือการฟังสวดพระอภิธรรมนะครับขยมนี่แล้วก็เดี๋ยวก็พนักงานเทียนชนวนตั้งมั่นอยู่ที่สวดพระอภิธรรมอาจารย์วิชัยเนอร์นะครับอาจารย์สกุลก็ลูกจัดยากเหมือนกันเนอะกับปิกมานั่งที่รับรองเนอร์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับกับจากนี้ไปจะได้กราบไหว้สารัตนาเมตตาปรมีธรรมในท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อพระครูสันตจิตตาภิรัตน์นะครับเจ้าคณะอำเภอดอยเต่าเจ้าวาดวัดปฐมการามแปลงหนึ่งนะครับได้เมตตาจุดเทียนบูชาพระอภิธรรมกราบรัตนาด้วยความเคารพครับนะโมตัสสะภะคะวะโต
สัมโพธันสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระตาสังฆวันตังสัสสันโทโนสัมมาสัมพุทธัสสัมมายันโทโลกันเช่นทานสันตานเทโนสัมมาสัมพุทธัมมาโตลา
ยามภาเสนสาสภาวะโตเต็มปัญญาสภาวะโตจินตาเจนตาสิกการธรรมเตสันทานิยะถาระหังเตสันทานิยะถาระหังเวนทานาเหตุโตเกณจาทาวาระลามภานาวัตถุโตทาวาระลามภานาวัตถุโตจินตุมปานทาวะเสเนวาสังฆาโหนามณิยเตสังฆาโหนามณิยเตจิรังวัตยังกายโยปัทถเวงเตเสสเตชนโทอเปตวิญญาโนเนราทังวะกะเลงคะลังโหกายไม่นานนอ
เกินก่อนแล้วกลามกลายโดนฟองแห่งน้ำไม้แล้วแตกดับด้วยชามพลานเส้นลมแห่งหายใจชีพบรรลัยบอกกลับหานหอนมีสิ่งสำคัญเพื่อประโยชน์สักนิดเดียวทอดทิ้งดูดทอนเฟินเกล่งเนื้อเพลินโสทานเทวพองช้ำเน่าดำเขียวส่งกลิ่นฟงบ่เวนวางโดนเถิดท่านทางหลายโบโรดนายขานานนางครวนปลงปัญญาทางปรมาตอัฏฐานธรรมพยานปรากฏแก่จังสวนแทบบ่เบ็ดงามครวนคิดผิดนิจจามหีบศพนั้นอันแลสิยากุลสลังธรรมังปาเตจากุลสลนธรรมโมจะเปียกาตธรรมโมหุปัจจายโยเหตุปัจจายสิญากุลสลังธรรมังปาเตจากุลสโลจากุลสโลจะธรรมโมหุปัจจายโยเหตุ
ปัจจายาสิญาโกสาลังธรรมังปฏิจจากุสัลโลจะธรรมโมอุปัจจายโยปัจจายาสิญาโกสาลังธรรมังปฏิจจากุสาโลจากุสาโลจะธรรมโมอุปัจจายโยปัจจายาสิญาโกสาลังธรรมังปฏิจจากุสาโลจากุสาโลจะเปียกโตธรรมโมอุปัจจายโยปัจจายาสิญาวโรนิธิโตสาธุจิตเตอาหามเพนธรรมัตถสังฆะเหปริปุณโญปริเชนะโทยังสัมมาเสเนนินเทนโตกับสมาเสเนวนิธิโตจบแน่นอนนะครับจากนี้ไปนะครับหลังจากที่เราได้ฟังพระวิธรรมมัตตสังฆะนะครับทำนองสารพันยะเป็นที่ละเมาเอาใจนะครับเราจะได้ทำพิธีทอดผ้าไตรบังสกุล2 ชุดผ้าบังสกุล2 ชุดนะครับจะได้กราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าและก็เรียนเชิญบรรดาท่านที่มาการในวันนี้ดังต่อไปนี้นะครับกับชุดแรกเป็นผ้าไตรบังสกุลนะครับกับขอกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าท่านพระครูเมธาธรรมประยุทธ์กับวัดฟ่อนซอยท่านพระมหาอัฏฐวิทย์อิทิเตโชปรริยนธรรม6 ประโยควัดม่อนฤาษีท่านพระมหาพีรพัฒน์ทิตยาโนวัดบ้านขุนอำเภอฮอดท่านอาจารย์พระธนิตยานวิโรด็อกเตอร์วัดท่าตอนพระรามหลวงแม่อายนะครับได้เมตตานะครับอธิษฐานจิตทอดผ้าในช่วงแรกชุดแรกนะครับกราบอาราธนาครับ ครับหลังจากที่ท่านทอดแล้วจะได้กลับมานั่งที่รับรองนะครับจะได้ทอดชุดที่สองต่อไปนะครับ
กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับท่านพระคุณเจ้าในชุดแรกนะครับกราบปรารถนานั่งที่รับรองนะครับในชุดที่สองนะครับเป็นผ้าไตรบางสกุลเช่นเดียวกันนะครับกราบปรารถนาท่านพระคุณเจ้านะครับท่านพระครูบุญญากรวิโรจน์นะครับเจ้าคณะตำบลพระสิงห์เขตสองวัดพันเต่านะครับท่านพระครูไพบูลย์พัฒนาธรนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวงวรวิหารท่านพระมหาเนติวุฒโธนะครับวัดศรีโสดาท่านพระมหาก่อเครือกิติยาโนวัดพระธาตุหนองบัวเวียงแหงนะครับกราบปรารถนาครับกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้าทั้ง4รูปในชุดที่2นะครับที่ได้เมตตาที่ท่านจิตทอดผ้าไตรบางสกุลต่อไปเป็นการทอดผ้านะครับบางสกุลอาจารย์วิชัยหรือว่าท่านชวนก็ได้เนอะนะครับได้มอบผ้านะครับอาจารย์วิชัยเนาะนะครับครับชุดแรกนะครับเป็นของญาติพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องร่วมนะครับบิดามารดาเดียวกัน6 คนได้เฝ้าแม่2 คนนะครับแสบือกับปลอยนี่ดูแลแม่อยู่ที่บ้านนะครับดังนั้นเหลือ6 คนนะตามรายชื่อนี้เนอะนะครับคนที่1นางรูดีนะครับคนที่2นายวาคือคนที่3นายวาซีนะครับเป็นพ่อของนโมนะครับแล้วก็คนที่4นางวาทินีเป็นแม่ของนโมครับเรียนเชิญชุดนี้ก่อนนะครับเข้ามาพร้อมกันเลยให้2 คนเข้ามาทำเพศเดียวกันแป๊บหนึ่งมาให้2 คนซีเข้ามาได้ลูกแล้วก็ชุดที่2เนอะซีเป็นคนมอบเลยชุดที่2นี้คือซีเป็นคนมอบเลยเนอะชุดที่แรกของเขาไปนั่งที่รับรองเลยเหลือแต่ซีให้ซีเป็นคนมอบผ้านะครับชุดที่2นี่4 ท่านนะครับครูงามนิตพรหมวันซึ่งเป็นครูของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมนะครับเรียนเชิญแม่ครูครับอยู่ก่อนครับแม่ครูพรหมงามนิตพรหมวันนะครับแล้วก็พ่อครูอุดมเนอะเขาหัวหน้าจ้างฟ้อนนะครับถ้ามันมีก็ขอจ้างฟ้อนคนหนึ่งนะครับแล้วก็แม่แอลพุทธเที่ยงนะครับแล้วก็แม่สุพินละมุดนะครับ4 ท่านในชุดที่2เนอะครับครับเรียนเชิญครับแม่ครูอยู่ด้านล่างนะครับเรียนเชิญเลยครับถ้าพ่อครูอุดมมาอยู่ก็ขอตัวแทนจ้างฟ้อนแห่งคนหนึ่งนะครับเรียนเชิญเลยครับครับเรียนเชิญพ่อครูนะครับพ่อครูมาเลยครับพ่อครูมาเลยครับเพราะไม่แอลก็มีชื่ออยู่แล้วครับครับกับทนแล้วก็ปิกไปนั่งที่รับรองเลยเนอร์นะครับแม่แอลเข้ามารูปที่3รูปที่4เลยแม่แอลรูปที่4เลยคือแม่สุพินรูปที่3ครับมาทางในแม่แอลมาทางในเลยแล้วก็ปิกไปนั่งที่รับรองท่านนะครับเรียนเชิญพ่อครูปิกไปนั่งที่รับรองเลยเนอะครับครับจากนี้ไปพระสงฆ์นะครับทั้ง4 รูปอันมีอาจารย์ท่านสุทธิชาติเป็นต้นนะครับจะได้เมตตาพิจารณาผ้าไตรบางสกุลพระบางสกุลกราบรัตนาครับอนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
อุปชิตวานิโรชันเตเตสังอุปสมโมสุโขกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระคุณเจ้านะครับทั้งสี่รูปที่ได้เมตตาที่ทานจิตพิจารณาผ้าไตรบสกุลพระบังสกุลนะครับขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เกียรติทอดผ้าบังสกุลนะครับกับจากนี้ไปเจ้าหน้าที่จะได้นะครับนำสังฆทานจตุปัจจัยนะครับไปวางเรียงไว้ต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งสี่รูปนะครับจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมในส่วนการสวดแด่พระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปตามแบบโบราณจะได้ถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนครับกราบรัตนาท่านพระครูอมรธรรมทัตนะครับวัดพันอ้นนะครับได้เมตตานะครับถวายกันพระพุทธกราบรัตนาเพราะลูกง่ายที่สุดนะครับกราบรัตนาครับกับสาธุนะโมถ้าท่านพระครูอมรธรรมทัตท่านอาจารย์พระมหาบุญทรงถวายกันพระพุทธนะครับสาธุกราบนมัสการขอบพระคุณครับได้นิมนต์ปิกมานั่งที่รับรองนะครับแล้วเขาจะได้ถวายนะครับปัจจัยกันสวดนะครับอย่างสี่ท่านเนี่ยนะครับมาพร้อมกันถวายพร้อมกันนะครับท่านชวนผัดวันนะครับวิยาวัจกรวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับคุณครูธัญญาทองอิ่มนะครับคุณแม่พัฒนันวิจิตรไพศาลและท่านอาจารย์จรุนจันทมาลัยนะครับปรริญญาธรรม9ประโยคคนแรกนะครับของเชียงใหม่นะครับท่านอาจารย์ยังอยู่ก็ครับกับเรียนเชิญท่านอาจารย์จรุนนะครับครับเรียนเชิญท่านอาจารย์จะนะครับจรุนเลยครับทางนี้ครับอาจารย์ครับถวายพร้อมกันเนอะบันทึกภาพจะได้ออกมาสวยๆนะครับเอาถวายครับสาธุครับเรียนเชิญกลับไปนั่งที่รับรองนะครับครับจากนี้ไปมอบพ่ออาจารย์เนอะครับคุณธรณีนรินทร์กรนะครับเปิดปิ้นนะครับเปิดปิ้นนะครับครับธรณีเนอะครับคนดอยเต่าเหมือนกันนะครับแล้วก็แม่อารีวงตุ้ยเนอะแม่อารีวงตุ้ยเห็นคนนะครับเจ้าภาพกฐินปีนี้เนาะครับวันที่11 ตุลาคมนะครับ2518ที่วัดเจ็ดลินนะครับแม่อารีมาก่อนแม่อารีมาคนมาตั้งเพกตั้งพ้นได้ก่อนก้อยๆเนอะไก่หน้าหลวงพ่อแม่อารีนี่เป็นเจ้าของธุรกิจโฮมสเตย์นะครับที่แม่กำปองครับนี่เลยครับสาธุปิกกบจังเพนะแม่เนอะขอบพระคุณครับจากนี้ไปรับพรจากท่านพระคุณเจ้าทั้ง4รูปนะครับเกียมนำญาติแห่งกำเนิดนะครับกราบปรารถนาครับยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนโตสังกปาจันโดปนารโสยะธามณิโชติระโสยะธาสัพพิติโยวิวันชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภวัตวันตรายสุเกติขายุโกภวะอภิวาทนาสิเลนสเนจังวนปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏฐันติอายุวันโน
สุขังภาลังอัฏฐาสิเมอากาสิเมติเมนตาสังกาจเมเปตานังตากินังตาจาบัวเปกตมโนดโรนังวาโสโกวายาวันญาปริเทวนานาตังเปตานัมมาทายะเอวังทันติยาตโยอายัญจะโคทากินาเตนาสังฆัมเนสุปเตนทิตาคาราตังเอตายานสัทานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมนิทานสิโตเปตานาโปชาจักตาอุลาลาภะลันจะเป็นโกนะมโนปฏินังตมหิปุญญังปสุตังอนาปการเตภวตุสาภะมังคะลังรังคันวัตตาสาภาพุนธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาภะมังคะลังราคันตุสามวัตตาสาภาธรรมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสาภะมังราคันตุสาภเทวตาสาภสังฆาโนภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุโบราณล้านนาเชียงใหม่7 ลิ้นบ้านเรามันครบองค์3เอาได้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนากราบเรียนเชิญทุกท่านมือขวาซ้อนมือซ้ายถวายเป็นพระราชกุศลพระกุศลและบุญกุศลถึงท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมประพฤติปฏิบัติพร้อมกันณบัดนี้เงียบนะครับพอควรแก่เวลาประนมมือขึ้นครูบาอาจารย์บอกว่าภาวนาน้อยนิดหมอกไก่ก้มกินน้ำยางกระดิ่งหูงูแลบลิ้นเขาจะอีดังยังกินจีพรรษาน้อยกว่ามหาวิษณุเขาก็จะวันตาน้อยและจะมาวันตาน้อยพระมหาเถระจบประเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระสิทธิวชิรานุกูลก็จะเป็นตัวแทนนำไว้พระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพตามธรรมเนียมปฏิบัติและก็จะกล่าวขอบคุณพระเจ้าประสงค์สามเณรสืบไปดังที่เราประพฤติปฏิบัติมาทุกคืนนะครับเนอะอิตังทานากัมมังเนปานาปัญโยโหนตุโนนิจังอิตังศีลามังเนปานาปัญจโยโหนตุโนอิตังภาวนากัมมังเนปานาปัญโยโหนตุโนนิจังยังกินเจกุสรังกันตามปังกัมมังสัพเพหิกันเตหิต
ตังปุญญังโนอนุโมตันโตสุนันโตปนเยเตวะอัสสมิงทานิอาทิมตาติกาโยกาสัตตาวันโตสัพพสันนังโจเกอัตตานังปาลีลันโดมาตาปิตาโจกิตาวันโตตุขามมุนจันตุสัพเพญาตากาโจกิตาวันโตตุขามมุนจันตุสัพเพอญาตากาโจกินวันโตตุขามปามุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขะสุขิตาวันโตตุขามปามุนจันตุสัพเพนักขตาโจตาวันโตตุขามปามุนจันตุสัพเพเทวาโจตาวันโตตุขามปามุนจันตุสัพเพอัญจลิโยปัญญาโจกิตาวันโตตุขามปามุนโตสัมปะสัมปตินังสามิจันตุโวหันไปทางสรีระของท่านอาจารย์พระมหาวิษณุเพื่อมือเป็นบาปเป็นกรรมเนอวันตามีพันเตสัพพังอาปาทังคามาทะเมพันเตมัญญังตังปุญญังสามินาอนุโมทะปังสามินากาตังปุญญังไมหังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตาน้อยพระมหาเถระมัชฌิมเถระอนุเถระสามเณรทุกรูปทั้งอรัญญวาสีวัดป่าขามวาสีวัดบ้านอันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพสิงหวราจารย์ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารเป็นต้นเป็นประธานวันตามีพันเตสัพอาปะระทังคามาทะเมเตมัญญังกาตังปุญญังสามินาติตะปังสามินาตังปุญญังไมหังตาตัปปังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุสาธุสาธุไว้สาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเป็นตัวแทนคณะสงฆ์ศรัทธาได้กล่าวคำไว้พระบรมธาตุเจ้าโดยสุเทพอันศักดิ์สิทธิ์ณบัดนี้เจ้ากราบอาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อและพร้อมคณะสงฆ์เจริญพรญาติโยมได้ไหว้พระธาตุเจ้าโดยสุเทพไปได้พร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุวรรณเจติยังเกสาวรามัทธาลุงคังวารัญญาธาตุงสุ
นาราเทเวหิสัพพะปูชิตังอะหังวันทามิสัพพะทาปัญญาวาอัสสมิงเยวาจันทิมาอิวะทารายังปิตากาตะเยสาสนานิยานิเกติโมคาปัตมวรังอาปายานิวารนังอาระหังสังฆโสปานังปัฏมังอุปัชชังคาหาเปตวาปัตตาจิวรังยังชาตังสังฆมัจเจพุทธาสวาหาขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพสิงหวราจารย์หลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารในวันนี้เมตตามาเป็นประธานนั่งบำเพ็ญกุศลถวายให้ท่านพระอาจารย์มหาวิษณุพร้อมทั้งคณะสงฆ์หลวงพ่อสหธรรมิกทั้งหลายที่เป็นที่เคารพนับถือของท่านพระวิษณุบดีครูบาอาจารย์ทั้งหลายพระสงฆ์สมณเณรเจริญพรอนุโมทนากับญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันบำเพ็ญกุศลมาโดยตลอดตั้งแต่วันที่วันท่วนแรกในวันที่3ตลอดจนมาถึงวันที่13จนถึงวันนี้ครบถ้วนบริบูรณ์บ่ได้ขาดตกบกพร่องเป็นบุญเป็นกุศลทักษิณานุปทานให้กับท่านมหาวิษณุได้รับและอนุโมทนาในฐานะที่ตนสถิตสถานอยู่ณบัดนี้ในการนี้ในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีขออนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมของคณะสงฆ์ทั้งปวงเจริญพรอนุโมทนาญาติโยมทุกภาคส่วนทั้งที่มาที่นี่แล้วก็ฟังทางสถานีโดยทั่วตลอดทุกวันขออำนาจบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงเตชะบารมีขององค์พระบรมธาตุเจ้าดอยสุเทพปุญญาบารมีในคุณศีลคุณธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมเสนาบดีปกปักรักษาพระมหาเถระพระเถระคณะสงฆ์สมณเณรตลอดจนถึงญาติโยมทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขมีความเจริญยิ่งด้วยจตุรพิษพรชัยเหมือนกันโดยทั่วหน้าทุกรูปทุกท่านด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุสถานดักกันเนอะไว้สาคณะสงฆ์อำเภอดอยเต่าได้ถวายปัจจัยร่วมทำบุญที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสิทธิวชิรานุกูลเป็นผู้รับนะครับบาทกองวงทรงเทวดาเนอะศรัทธานั่งอยู่ห้ามลงเนอะคือพระเจ้าพระสงฆ์ลงก่อนศรัทธาขึ้นก่อนแต่ลงทีหลังพระเจ้าพระสงฆ์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ก็จะนำพระเจ้าพระสงฆ์ลงก่อนนะครับเนอะคือศรัทธาลงทีหลังอย่าไปจนทุกเจ้าไปได้วันพุธ7:00 นถวายพระทหารเช้าแก่พระภิกษุสามเณรวัดเรา10 โมงประกอบพิธีกรรมนะครับโดยมีพระเดชพระคุณครับผมเจ้าขอบคุณนั้นพระครูไก่พลอยโดยสุเทพจะมาตั้งโรงทานข้าวซอยแบบ
อุตรดิตถ์นะครับวันโภคณะสงฆ์ตำบลพระสิงห์เขต 2 เขต 3จะมาเป็นสงฆ์พิธีพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่จะมาเป็นประธานสงฆ์เชิญพ่อแม่ศรัทธาสาธุชนมาร่วมทำบุญทักษิณานุปทานเนื่องในงานทำบุญสัทธมวานครบ7 วันถวายท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธรรมโมสืบไปก็ขอใบสาพระเจ้าประสงค์ขโยมควรเนอะขโยมควรกับขโยมพนานเจสีขึ้นมาเอาควรสั่งเนอะขโยมพวกควรและขโยมพนานเจสีขึ้นมากับนะครับเป็นบุญเนอะคืนวันซืนก่อนโต๊ะสวาก่อนโต๊ะวันนี้ก่อนโต๊ะคือพระเจ้าประสงค์ลงก่อนนะครับดูแลเป็นภาพที่งดงามยิ่งไหว้สาขอบคุณองค์พระธรรมกถึกองค์สวดที่ได้เมตตาต่อวัดเจดลินมาโดยลำดับขโยมพระอ้วนขึ้นมาเนอะขโยมพนานเจสีขึ้นมาด้วยขอบคุณเจ้าปนิวแสนกันดาดอนปีนไม่วางเป็นเจ้าภาพนำคณะแห่เจ้าสิงดุสิงดานโคมสิงได้ขึ้นมาร่วมคณะสงฆ์โดยสัพพัญญูโดยการนำของท่านพระครูสุตตะกิจาภิรมย์คณะสงฆ์โดยเต่าก็ท่านเจ้าคณะอำเภอพระเจ้าประสงค์ก็มากันมักพวงหลวงหลายพ่อแม่ศรัทธาเขาก็มานอนกันเพศหลายท่านแต่คนด้วยความรักด้วยความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่และต่อท่านอาจารย์พระมหาวิษณุเรามากันทุกวันทุกคืนนะครับเนอะมงคลดีถีวันนี้เลิศแล้วไว้วอนพระแก้วคุ้มครองรักษาศรัทธาพี่น้องที่เข้ามาหาตามในวัดวาเจ็ดลินที่นี่อันใดบอดีอย่าไปจู้จีเก็บไปยำมีเหล้าสาวขอสามัคคีอย่ามีแตกร้าวขอปั่นโจกแก้วปอนใจทิรัตนะดวงงามสีใสเป็นเจ้าดวงใจ100 สาวขวบเข้า100 สาวขวบเข้าเนอะก้อยปิกบ้านปิกวัดปิกวาฟ้าฝนก็ตกมันเป็นเดือน8เดือนวิสาขะและอาจจะมีบูชาและเขาจะได้เข้าอินทขินบูชาเสาหลักเมืองศักดิ์สิทธิ์เมืองเชียงใหม่และก็จะได้สืบชะตาเมืองเชียงใหม่แถมอันเป็นอริยประเวณีโบราณล้านนาเชียงใหม่บ้านเราต่อไปนะครับช่วยกันอนุรักษ์ช่วยกันส่งเสริมช่วยกันพอช่วยกันคอยช่วยกันกินช่วยกันทานและทุกอย่างจะลุล่วงนิมนต์ลูกพระลูกเนรวัดเจ็ดลินอดีครับและวัดโลกโมลีเนอะคือมาช่วยกันนะครับมันนอนนี่ว่ามันเป้าจะมันไข่ที่มันไข่อะไรของแปลมันจอมันอยู่ปีได้วันนี้เนี่ยมันต้องมาทำอะไรไปทำวัดสนองนะเดี๋ยวว่าจะมาเที่ยวช่วยลูกปีใหม่จะมาเที่ยวช่วยลูก
สองยา เ
you